แล้วก็ชี้แจงแผนการดำเนินงานในอนาคตนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทบทวนวิสัยทัศน์แล้วก็แผนกลยุทธ์ใหม่ที่จะทำให้คณะวิทยาศาสตร์มุ่งสู่เป้าหมายต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีค่ะกราบเรียนท่านผู้บริหารท่านคณาจารย์แล้วก็บุคลากรทุกท่านนะคะเองก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่อยู่กับเราช่วงเช้านี้นะคะไม่ว่าจะมีบุคลากรไม่มากแต่ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์สิ่งที่เราพูดไปนี่นะคะคือเรื่องจะพยายามสื่อสารในทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสรุปการประชุมนะคะที่เป็น Key Information แล้วก็ส่งเรียนข่าวสารให้กับคณาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็มีการอัดวิดีโอด้วยนะคะก็จะเอาวิดีโออัพโหลดด้วยนะคะคุณแบงค์เผื่อว่ามีอาจารย์หลายท่านที่ติดภารกิจไม่ได้มานะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งส่งอีเมลให้คุณทองจินดาเอา PowerPoint ของท่านว่าที่อธิการบดีนะคะท่านอาจารย์บดีที่ท่านพูดได้ดีมากนะคะเมื่อสักครู่นี้ถ้าท่านอยู่ก็คงจะประทับใจอะค่ะพูดได้ดีมาก PowerPoint เนี่ยมีหลายอันที่เป็น Key Information ก็ได้ attach ให้คุณทองจินดาอัปโหลดไปในเว็บนะคะเดี๋ยวถ้าท่านมีมือถือนะคะสักพักหนึ่งท่านคงจะดาวน์โหลดได้นะคะส่วน PowerPoint ของดิฉันเองก็เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์คะก็จะอัปโหลดเช่นเดียวกันค่ะทีนี้วันนี้เนี่ยเราฟังท่านอาจารย์บดินทร์พูดแล้วเนี่ยคงไม่ต้องพูดมากแล้วล่ะค่ะว่าเราต้อง change นะคะ from now on แล้วก็10-20 ปีเลยนะคะที่เราต้องมองไปข้างหน้าตอนนี้ขออนุญาตว่าอาจารย์ท่านไหนอายุน้อยกว่า45บ้างคะขอยกมือหน่อยค่ะโอ้เยอะค่ะเยอะเกินที่ประชุมแห่งนี้ท่านคือ key person นะคะที่ท่านจะต้องอยู่กับคณะวิทยาศาสตร์ไปอีก20 ปีค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าคณาจารย์ที่อายุมากกว่า45ไม่มีความเหมือนไม่ใช่นะคะอาจารย์คะเรายังต้องมาช่วยกันทำวิสัยทัศน์นะคะเพราะว่าคณาจารย์ทุกที่นะท่านมีประสบการณ์สูงท่านมองเห็นเส้นทางที่เบลอๆนะคะในสไลด์ของอาจารย์บดินทร์อยู่สไลด์แบบหนึ่งเส้นทางเบลอๆค่ะท่านจะได้ไกด์น้องๆนะคะว่าเราควรจะไปอย่างไรแล้วเราไปด้วยกันทีนี้น้องใหม่ล่าสุดอาจารย์เอกพันธ์ใช่ไหมเอกพันธ์นั่งอยู่หลังสุดต้องมานั่งหน้านะคะอาจารย์เอกพันธ์นี่แหละเป็น representative ของน้องใหม่นะคะอาจารย์ต้องอยู่กับคณะถึงนานถ้าจะต้องเป็นคนมาชี้วิสัยทัศน์20 ปีว่าคณะวิทยาศาสตร์ของเราจะ position อยู่ที่ไหนแล้วก็ความฝันของเราคืออะไรนะคะเอาละค่ะก็ขออนุญาตนะคะสไลด์แผ่นนี้อยากจะเรียนว่าการศึกษาเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะเราเข้าใจดีนะคะเป็นปรัชญาการศึกษาของประเทศไทยแล้วก็ในอดีตเนี่ยเราผลิตบุคลากรเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานใช่ไหมคะอาจารย์แล้วเราก็สร้างคนดีนั่นคือปรัชญาการศึกษาของเรามาโดยตลอดนะคะลักษณะอันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยในการสอนทั่วไปนะคะหรือ Teaching University แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราต้องการจะช่วยให้ประเทศไทยเราพ้นกับดักรายได้ปานกลางนะคะมหาวิทยาลัยที่ถูกดีไฟว่าเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยเราคงจะต้องช่วยนะคะโดยการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะนั่นคือการทำ innovation เกษตรศาสตร์เราเป็น research university 1 ใน 9นะคะอาจารย์แล้วเราก็เป็น world class university แห่งเดียวที่ติดอันดับ50เราติดอันดับ39 agriculture and forestry เราต้องภูมิใจที่เราเป็นเกษตรศาสตร์ค่ะอาจารย์ไปที่ไหนก็ยืดอกนะคะแล้วเราก็ต้องสมาร์ทในวงการทุกเวทีว่างั้นเถอะนะคะทีนี้อยากจะเรียนท่านว่า Teaching University เนี่ยเป้าหมายคือการสร้างบัณฑิตเหมือนที่เราทำทุกวันนี้นะคะแล้วก็รูปแบบมีคณาจารย์มีนักศึกษามีตัวชี้วัดคือจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาซึ่งสกอ.จะเป็นคนวัดแล้วเขาก็ใช้ไม้บรรทัดอันเดียวเนี่ยสเกลมหาวิทยาลัยทั้ง160 กว่ามหาวิทยาลัยทั้งประเทศซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะบางมหาวิทยาลัยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยวิจัยเนี่ยเราต้องมีตัวชี้วัดที่แตกต่างจาก General University นะคะค่ะแล้วก็มีขนาดใหญ่อัตราต่อนักศึกษานะคะที่เราบอกว่า FTES เนี่ยความจริงแล้วมันใช้ได้นะคะอาจารย์แต่ว่าปัจจุบันนี้เราต้องมา revise เรื่องของ FTES กันใหม่นะคะในการที่เราจะได้งบประมาณมาโดยทั่วไปอัตราเนี่ยก็ประมาณ1:12นะคะคณะวิทย์ของเราก็ประมาณ1:20ยังพอใช้ได้ค่ะอาจารย์แต่อย่างคณะสังคมศาสตร์นี่คือ1:60ค่ะซึ่งอาจารย์จะเห็นได้ว่าแล้วคุณภาพมันจะอยู่ที่ไหนถ้าอาจารย์1 คนต้องดูแลเด็ก60 คนเห็นไหมคะดังนั้นเกษตรศาสตร์เราเนี่ยสเกลใหญ่มากมิติเยอะมากนะคะเราต้องดูแฟกต์จากตรงนั้นรายได้หลักของมหาวิทยาลัย Teaching University ก็คือจากงบประมาณแผ่นดินและค่าเล่าเรียนค่ะแล้วก็ปัจจัยอื่นก็คือทำวิจัยโดยทั่วไปเห็นไหมคะ
แต่สำหรับ Research University เนี่ยเราคงต้องมาคิดใหม่นะคะอาจารย์คะคณะวิทยาศาสตร์เราเนี่ยเป็นเสาหลักทุกคนเข้าใจเมื่อกี้ท่านอาจารย์บดินทร์ก็บอกว่าเราคือเสาหลักนะคะเราต้องสร้างทรัพย์สินทางปัญญานะคะนั่นก็คือการสร้างองค์ความรู้นะคะ Fundamental Research เราต้องทำค่ะอาจารย์แล้วต้องทำให้มากเลยนะคะเพราะปัจจุบันนี้ Innovation เนี่ยมันจะต้องใช้ Basic Research เป็นตัวไกด์เนี่ยนะคะไม่ได้ใช้ Market เป็นตัว Driving Innovation อีกต่อไปแล้วงานวิจัยพื้นฐานนั่นนะคะอาจารย์คือการคิดจากสมองของเราเนี่ยนะคะต้องแข่งกันตรงนั้นแล้วก็ความเป็นเลิศทางวิชาการนะคะในรูปแบบเนี่ยเราจะไม่ได้มองที่คณาจารย์และนักศึกษาอีกต่อไปแต่เราจะดูที่กลุ่มวิจัย SIU Research Special Research นะคะLaboratories นะคะหรือว่าเป็น Center of Excellence ดังนั้นอาจารย์บดินทร์บอกชัดเจนเราต้องทำงานด้วยกันแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ในตลอดระยะเวลา1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายกทีมไปพบปะกับคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลายครั้งนะคะอาจารย์เท่านั้นยังไม่พอเลยยกทีมไปพบกับอุตสาหกรรมอีกหลายที่ค่ะอาจารย์คะสิ่งที่ดิฉันพยายามสื่อสารเนี่ยจะผ่านหัวหน้าภาคก็จะสื่อสารต่อกับลูกภาคนะคะดังนั้นถ้าเกิดสื่อสารไปแล้วเนี่ยท่านสนใจในหัวข้อใดเนี่ยขอเรียนเชิญมา participate ด้วยกันนะคะเพราะว่าการที่เราจะรู้จักกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์บดินทร์ยกมือถามใช่ไหมคะว่าใครไม่รู้จักกันบ้างเนี่ยบางคนเราไม่รู้จักกันทั้งหมดเลยแหละแต่ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เราใช้ common interest ที่เราสนใจด้วยกันทำงานไปด้วยกันนะคะตัวชี้วัดเนี่ยแน่นอนต้องใช้ตัวผลงานที่เป็นคุณภาพนะคะที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติในคณะวิทยาศาสตร์คงไม่หนีพ้นเรื่องของ publications นะคะแล้วก็ patents นะคะตอนนี้เราอาจจะมี publication ดีที่สุดในประเทศไทยแต่ถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยมันยังไม่พอค่ะอาจารย์เพราะโดยคุณภาพเราได้แค่ 0.6 paper per head นะคะแต่ target ของเราคือ1 paper per head นะคะอันนั้นอันที่1อันที่2ก็คือว่านวัตกรรมหรือที่เรียกว่าเป็น patents เนี่ยเรายังมีน้อยแต่ดิฉันเชื่อว่าโดยศักยภาพของคณาจารย์ที่มีในปัจจุบันซึ่งท่านเก่งแล้วค่ะตอนนี้หลายท่านกำลังตั้งตัวไม่เป็นไรแต่หลายท่านตั้งตัวได้แล้วและหลายท่านกำลังจะโชว์ความสามารถของคณาจารย์นะคะเหมือนที่อาจารย์บดินทร์บอกไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆถ้าเราเก่งจริงคนจะวิ่งมาหาเราและตอนนี้เรียนเลยนะคะหัวหน้าภาคฟิสิกส์อยู่ป่ะคะอาจารย์ฟิสิกส์อยู่ไหมคะมันอยู่เลยอยู่2 ท่านนะคะ3 ท่านนี่ท่านรองแหมไม่ยกมือก็อาจารย์ที่คณะโทษอาจารย์ที่ภาควิชาฟิสิกส์เนี่ยท่านอยู่แต่ในห้องแลบค่ะอาจารย์คะแต่ความเก่งกาจของท่านทำให้นักวิจัยจากเวสเทิร์นดิจิทัลต้องมาเสาะแสวงหาท่านมาที่ตึกนี้นะคะเพราะอะไรเพราะท่านเก่งเพราะท่านมีความสามารถนะคะอาจารย์แล้วเรากำลังมองว่าทำอย่างไรที่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเท่านั้นนะคะทำอย่างไรเราจะ break through งานวิจัยของเราให้เป็นที่รู้จักไม่ต้องเยอะค่ะอาจารย์สัก1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นถ้าเรามีนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่น่าท้าทายที่ฝากน้องๆเอาไว้แล้วก็คณาจารย์ทั้งหลายด้วยนะคะที่ท่านกำลังทำงานวิจัยเราจะ break through อะไรนะคะเรียนมีความเชื่อมั่นว่าคณาจารย์ของเราทำได้นะคะคณาจารย์ของเราทำได้เราต้องมีความฝันค่ะอาจารย์นะคะน้องวิไลสารหน้าบอกทำไม่ได้พี่น้องไม่เป็นไรนะวันนี้ยังไม่ได้แต่อนาคตเราต้องฝันนะคะโอเคสโคปของมหาวิทยาลัยResearch University คือเราต้องสเปซิฟิกความเก่งของเรานะคะไม่ใช่เก่งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ไม่เช่นนั้นมันก็จะไม่มี uniqueness ไม่มีเอกลักษณ์นะคะขนาดกลางขนาดเล็กหมายถึงว่าขนาดนี้คณะวิทยาศาสตร์เราเนี่ยคณาจารย์289 คนนะคะนิสิตเกือบ 3,000 คนปริญญาโทเอกเราคงไม่ใหญ่เลยกว่านี้แล้วนะคะอาจารย์หลักสูตรเรามีอยู่47 หลักสูตรเราคงไม่ต้องเยอะกว่านี้นะคะอาจารย์เราควรจะน้อยกว่านี้ค่ะเราควรจะเชฟอัพแต่ทำคุณภาพที่ดีแล้วโฟกัสนะคะยันเชื่อว่าเราทำได้ส่วนอัตราต่อนักศึกษาตอนนี้เรายังไม่ได้นะคะอาจารย์คะ1:6เนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็พยายามทำนะคะให้เรโชเนี่ยมันเป็นไปได้ดีขึ้นกว่านี้โอเคไหมคะส่วนรายได้อันนี้ที่ใส่สีแดงเพราะอะไรคะเพราะเราไม่ต้องการจะใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดินหรือเงินจากการลงทะเบียนเรียนเท่านั้นนะคะอาจารย์คะค่าลงทะเบียนเรียนต่อเปิดต่อเด็กเนี่ยเงินก็ประมาณที่คณะได้ทั้งหมดเอาตัวเลขกลมๆนะคะทั้งปี90 ล้านบาท90 ล้านบาทเนี่ยส่วนกลางแบ่งไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็allocateไปที่13 ภาควิชา
เคไหมคะอาจารย์หัวหน้าภาคก็จะเป็นคนวางแผนงานและแผนงบประมาณถ้าอาจารย์ expect ว่าปีนี้เราจะได้เด็ก50 คนเอาก็จริงอาจารย์ได้แค่30เพราะฉะนั้น allocation ตามแผนการวางแผนเงินเนี่ยมันไม่ถึงเราต้องปรับนะคะแต่ถ้าอาจารย์มีเด็กเกินโอเคค่ะอันนี้ดีนะคะแต่ถ้าได้ไม่ถึงเราต้องปรับเพราะว่าแผนงานกับแผนนี้ต้องสอดคล้องกัน activity ต้องสอดคล้องกันแต่จะเรียนท่านว่าเงินงบประมาณที่ได้จากเงินงบประมาณแผ่นดินได้น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นเงินเดือนนะคะค่าครุพันธ์จำได้ว่าปีที่แล้วเคมีได้ไป700,000ยกตัวอย่างแค่นั้นเองค่ะอาจารย์ปีก่อนนะคะปี56ได้แค่186,000เนี่ยเป็นหัวหน้าภาคจำแน่นเลยนั่นคือเงินงบประมาณแผ่นดินที่ได้ในแง่ของซัพพอร์ตนะคะแต่เงินรายได้จากค่าลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นส่วนที่เอามา operate ในภาควิชานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ excellence ค่ะอาจารย์คะเงินค่าลงทะเบียนจากเด็กปี1ปี2ปี3ปี4ไม่ได้พอนะคะกับการที่เราจะทำ frontier research แล้วเงินเราจะมาจากไหนนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องหาจากข้างนอกนะคะซึ่งตอนสไลด์ท้ายจะมีว่าเราจะทำอย่างไรและอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เราต้องคิดคือทำอย่างไรผลงานวิจัยเราจึงจะแปลให้มันเป็นทุนวิจัยนะคะเป็นส่วนที่เราจะสปินออฟออกไปให้มันได้เป็น patents นะคะหรือการใช้ประโยชน์หรือว่า return industrial linkage แล้วก็มี return เป็น budget กลับคืนมาให้อาจารย์ได้ทำงานวิจัยนะคะอันนั้นคือโมเดลที่คณะวิทยาศาสตร์ควรจะต้องคิดค่ะเพื่อความยั่งยืนอาจารย์ไม่ต้องถามเลยว่าเราจะเอาเงินมาจากไหนนะคะยังมีความมั่นใจเพราะทุกครั้งที่เลือกอาจารย์ใหม่หรือคัดเลือกอาจารย์ใหม่น้องใหม่จะทราบเลยอาจารย์สุภาจะถามท่านเสมอท่านรักการเป็นอาจารย์ไหมทุกคนตอบรักการเป็นอาจารย์รักเด็กชอบสอนท่านชอบทำวิจัยไหมทุกคนจะตอบเลยรักทำการวิจัยอยากทำการวิจัยแล้วจะตีพิมพ์ได้ไหม1+5 2 paper ขอสอนด้วยทำได้สบายมากพออยู่เมืองนอกหรืออยู่ต่างประเทศหรือว่าเรียนปริญญาเอกก็ตีพิมพ์มาซะเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อมั่นในศักยภาพของท่านจะต้องใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวท่านนะคะไปฉกฉวยเอางบประมาณข้างนอกซึ่งมีอยู่เยอะมากนะคะอาจารย์เยอะมากจริงๆจนกระทั่งเจ้าของทุนก็บอกทำไมไม่มีงกมาขอเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวช.หรือไม่ว่าจะเป็นสวพ.นะคะอาจารย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเรามีศักยภาพค่ะต้องใช้ศักยภาพที่สำคัญที่สุดงานวิจัยเราจะทำงานวิจัย general research เหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆทำเนี่ยคงไม่ได้เพราะไม่เกิดเอกลักษณ์สิ่งที่เราจะต้องทำแล้วต้องทำให้มากขึ้นคือการทำ frontier research การทำวิจัยที่ไปอนาคตการทำวิจัยที่ไปดักเทคโนโลยีในอนาคตโอเคไหมคะเราต้องคิดใหม่นะคะอาจารย์จะทำเหมือนที่เราทำหรือว่าสมมติว่าเรากำลังพูดถึงนาโนเทคโนโลยีเรากำลังพูดถึงเรื่องของstem cell อะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะคะทุกคนในโลกทำแต่ว่ามันมีเอกลักษณ์ที่เราเก่งไหมมันมีเอกลักษณ์ที่เราเป็น competency ไหมนะคะอันนั้นต้องมาช่วยกันดูเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยอยากจะเรียนว่าสิ่งที่ดิฉันได้ถ่ายทอดให้กับท่านหัวหน้าภาคผ่านกรรมการประจำคณะเนี่ยส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องถ่ายทอดให้กับคณาจารย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมองจุดนี้จุดเดียวกันค่ะส่วนหัวข้อสำคัญวันนี้นะคะก็จะมีหัวข้อต่างๆเรื่องการท้าทายเรื่องการถอดบทเรียนเรื่อง definition ของวิสัยทัศน์เพราะว่าหัวหน้าภาคบอกว่าจะปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ทำแผนกลยุทธ์เนี่ยเรายังไม่รู้เลยคืออะไรถูกไหมคะยันเองก็ไม่ใช่ expert แต่ว่าเราจะมาจูนกันก่อนสเต็ปที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีด้วยกันค่ะอาจารย์ไม่ใช่คณบดีชี้ว่าวิสัยทัศน์คืออย่างนั้นคืออย่างนี้แต่ในองค์กรไม่ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้นำไปคล้ายๆกับว่า passion ที่เราจะทำไปด้วยกันนะคะมันจึงต้องมีวันนี้ค่ะเราจะต้องรู้หน้าที่ของเรานะคะว่าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยคืออะไรและที่สำคัญที่อาจารย์บดินทร์ก็บอกบุคลากรผู้ที่สำคัญที่สุดนะคะแนวทางในการที่เราจะพัฒนา KU Science KU Transformation นะคะสิ่งนี้ก็อยากจะนำมาเรียนให้ท่านทราบว่าการ transform เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์บดินทร์ก็บอกนะคะมันไม่ได้สำเร็จโดยเร็ววันนะคะอาจารย์มันไม่ใช่เสร็จเป็น1 อาทิตย์หรือ1 เดือนหรือ1 ปีนะคะอาจารย์แต่การ transform ต้องใช้เวลาประมาณ10-20 ปีค่ะกว่ามันจะ transform ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันจึงเป็นสิ่งที่ดิฉันเน้นว่าอาจารย์น้องใหม่ท่านที่นั่งอยู่เมื่อกี้เกินครึ่งหนึ่งที่ประชุมค่ะขอให้ท่านยื่นมือมาช่วยหัวหน้าภาคด้วยถ้าหัวหน้าภาคต้องการให้ท่านช่วยโอเคไหมคะมิฉะนั้นเราไปไม่ได้นะคะแล้วก็สถานภาพปัจจุบันเนี่ยคือการมองตัวเองนะคะอันนี้เป็นแค่ first step นะคะอาจารย์แล้วก็อาจจะมีคำถามค่ะ
สำหรับความท้าทายเนี่ยไม่ต้องพูดเพราะอาจารย์บดินทร์ท่านพูดมาหมดแล้วไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจสังคมนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของประเทศการปฏิรูปเพื่อการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องพูด Digital Education เมื่อกี้อาจารย์บดินทร์พูดไปดีมากออกนอกระบบเป็น World Class University แล้วก็การผลิตบัณฑิตซึ่งเป็นเป้าหมายของเราเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญที่สุดของประเทศนะคะก็หวังว่าเราจะมาช่วยกันในอดีต50 ปีเนี่ยมันอาจจะมีการพัฒนานะคะอาจารย์แต่ว่าเราต้องพัฒนาต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเราผลิตบัณฑิตเราไม่ดีไม่ใช่นะคะแต่สังคมเปลี่ยนบัณฑิตที่เราผลิตมาในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้เซิร์ฟ needs ของสังคมณวันนี้นั่นคือสิ่งที่เราต้องมาช่วยกันคิดว่าเราจะทำอย่างไรกับหลักสูตรของเรานะคะมี3 สเต็ปสไลด์แบบนี้เนี่ยเคยโชว์ AGM เมื่อเดือนธันวาคมเป็นของ TDRI ว่า3 โมเดลค่ะประเทศไทยไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เราก็จะพ้นจากประเทศที่เป็นรายได้กับดักปานกลางเนี่ยปี36นะคะหรือเราจะเป็นประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมก้าวหน้าซึ่งเราก็จะเร็วขึ้นที่เราจะพ้นจากกับดักตรงนี้นะคะหรือว่าเราจะเป็นประเทศเกษตรทันสมัยและบริการฐานความรู้ซึ่งอันนี้มันตรงกับตัวตนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่สุดค่ะแล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเนี่ยก็เป็นผู้นำของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะอาจารย์เก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเกษตรกับดิจิทัลบวกกันเนี่ยโมเดลที่3เนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรจะตอบโจทย์ประเทศได้มากที่สุดแล้วในฐานะที่เราเป็นคณาจารย์ในคณะวิทยาศาสตร์เราก็ต้องทำวิจัยที่เซิร์ฟจุดแข็งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดิฉันไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องเลิกทำในสิ่งที่ท่านทำอยู่นะคะท่านทำในสิ่งที่ท่านสนใจและท่านเชี่ยวชาญนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะทำงานด้วยกันเพื่อเซิร์ฟ agriculture นะคะซึ่งเป็นยูนิคของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะส่วนสิ่งที่ได้ทำมานะคะคือเราตั้งคำถามว่าวิสัยทัศน์ที่เรามีในเว็บไซต์ทุกท่านก็เห็นนะคะเพื่อที่เราจะเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนเนี่ยเราเขียนไว้เมื่อเมษายนปี57นะคะเราปรับนิดหน่อยจากเดิมแต่เราบอกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเปลี่ยนค่ะแวดล้อมภายในก็เปลี่ยนภายนอกก็เปลี่ยนวิสัยทัศน์มันก็ต้องปรับมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คณะกรรมการประจำคณะเราไปทำเวิร์กช็อปนะคะกันเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วเราก็พบว่าวิสัยทัศน์เราไม่ชัดเจนค่ะอาจารย์มันดีนะสวยงามมากแล้วก็เลยเป็นตั้งต้นของการที่เราจะทำ Science KU Transformation นะคะมันมีโอกาสที่เราจะต้อง transform นะคะหลายเรื่องด้วยกันแต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือเมื่อกี้อาจารย์บดินทร์ก็บอกเกษตรศาสตร์ต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่จะต้องชี้นำอนาคตให้ได้คราวนี้เราเนี่ยในฐานะที่เป็นบุคลากรเราคิดว่าอนาคตของเราคือตรงไหนเราต้องช่วยกันคิดนะคะแล้วเราก็ดูค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีแกปนะคะระหว่างอนาคตที่เราฝันไว้20 ปีข้างหน้าคืออะไรและขณะนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะเดินไปสู่จุดเป้าหมายตรงนั้นได้อย่างไรตรงนั้นแหละค่ะที่เราต้องเซตเป้าหมายแล้วเราต้องวางกลยุทธ์ในการวางกลยุทธ์เนี่ยก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ท่านไหนชกมวยเป็นมั่งคะเนี่ยมีไหมอาจารย์จิระโรจน์จากชกมวยเป็นเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องรู้เลยว่าทุกสเต็ปที่อาจารย์เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์สเต็ปใช่ไหมทุกสเต็ปทุกหมัดเนี่ยที่อาจารย์ต้องยิงออกไปหรือทุกศอกที่อาจารย์จะต้องใส่ผู้ต่อสู้หวังผลชนะนั่นคือกลยุทธ์โอเคไหมคะแต่ถ้าอาจารย์แค่ปรับเปลี่ยนอิริยาบถเอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวาอันนั้นไม่ใช่กลยุทธ์ค่ะนะคะเพราะทุกสเต็ปที่เราจะต้องทำเนี่ยคือต้องเซตเป้าหมายแล้วก็วางกลยุทธ์ให้ get to the point ได้เป้าหมายนั้นแต่ต้องเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะคะถ้าเราเปิดหน้างานเป้าหมายเป็น100เนี่ยไม่มีทางชนะเราต้องเซตเป้าหมายที่สำคัญแล้วก็พุ่งสู่เป้าหมายนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าต้องมาช่วยกันดูนะคะส่วนวิสัยทัศน์เนี่ยจำเป็นต้องตั้งให้สูงนะคะเราอาจจะท้าทายNational University of Singapore ไหมในฐานะที่เป็น the best of อาเซียนเราบอกว่าคุณฝันไปเถอะไม่มีทางแต่ถ้าเราไม่ตั้งความหวังไว้สูงนะคะอาจารย์มันจะไม่มี driving force ที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดนะคะเพราะนั้นเราอาจจะจำเป็นค่ะที่ต้องตั้งให้สูงและท้าทายเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ตั้งใจไว้ส่วนคณะวิทยาศาสตร์เราเนี่ยเราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างไรนะคะก็ต้องเรียนเลยอันนี้ต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากดิฉันได้ขอกันบ้านท่านหัวหน้าภาคไปเล็กๆค่ะมีแบบฟอร์ม questionnaire อยู่2แบบฟอร์มอันนึง3 ข้อหัวหน้าภาคท่านก็ส่งมาให้ส่วนอีกอันนึงมีหลายข้อนิดนึงเป็นการที่เรียนถามหัวหน้าภาคกับบุคลากรในภาคว่าท่านอยากจะให้ภาควิชาเนี่ย
อยู่ตรงไหนเป้าหมายภาควิชานะคะแล้วก็ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในแล้วผู้เทียบของภาควิชาเนี่ยท่านอยากจะแข่งกับใครการแข่งไม่ได้เพื่อชนะนะคะอาจารย์การที่เราเซตผู้เทียบเนี่ยก็เพื่อให้เรารู้ว่าเราอยู่ที่ไหนมิฉะนั้นเราไม่สามารถจะก้าวไปได้เราจะก้าวมากหรือก้าวน้อยนะคะอันนี้ก็หลายภาคท่านก็ทำกันบ้านส่งมาให้ก็ขอบพระคุณมากนะคะแต่หลายภาคบอกว่าขอเวลาก่อนต้องคุยกับลูกภาคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะสื่อสารกับลูกภาควิชาคณาจารย์ทั้งหลายนะคะว่าถ้าเกิดหัวหน้าภาควิชาท่านขอ contribution ตรงนี้ค่ะก็ช่วยกันคิดนะคะอาจารย์เพราะว่าคณะเราใหญ่เหลือเกิน289 คนเนี่ยถ้าเราจะต้องนัดกันมาเจอเนี่ยก็ต้องนัดนะคะต้องวันหนึ่งเราต้องนัดท่านรองธีรพรท่านจะต้องจัดมีตติ้งอยู่แล้วแต่ก่อนจะนัดเราต้องทำเวิร์กช็อปกันในภาควิชานะคะในสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ได้ทำไปนะคะเราได้พบปะพูดคุยกับท่านหัวหน้าภาควิชาถามว่าท่านกังวลใจไหมถ้าเกิดคณะวิทยาศาสตร์จะทำยุทธศาสตร์ของคณะซึ่งยุทธศาสตร์นี้ต้องยาวนะคะ5 ปี 10 ปี 15 ปีหรือ20 ปีนะคะท่านกังวลไหมปรากฏโหท่านกังวลมากเลยค่ะหลายท่านก็ไม่กังวลนะคะแล้วมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้ยุทธศาสตร์ของคณะท่านคิดว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็บุคลากรทั้งคณาจารย์และสายสนับสนุนเนี่ยยินดีจะทำยุทธศาสตร์กับท่านไหมบางภาคบอกมี2 คนคือหัวหน้าภาคกับรองหัวหน้าภาคนะคะบางภาคก็น่ารักมากมีคณาจารย์อยู่17 คนท่านมาเลย10 คนอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์อันนี้เราต้องการโวลันเทียร์เพราะการทำยุทธศาสตร์ถ้าเราต้องทำไม่ใช่มานั่งแบบนี้นะคะอาจารย์มันต้องมีงานกันบ้านอยู่พอสมควรนะคะต้องมีการเก็บ correction data ต้องมีการวิเคราะห์นะคะพอสมควรต้องมีคนที่ดีโหวตค่ะก็ต้องเรียนท่านว่าจะต้องขออาสาสมัครนะคะอาสาสมัครที่มีใจแต่ว่าถ้าท่านมาร่วมกันทำยุทธศาสตร์นะคะอาจารย์ท่านจะเป็นนักบริหารที่ดีแล้วก็เก่งในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่มีในห้องเรียนนะคะก็อยากจะท้าทายอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะเราต้องมาช่วยกันทำค่ะอาจารย์แล้วก็เราน่าจะทำได้แล้วเราก็พับลิกเรื่องนี้กับกรรมการประจำคณะด้วยนะคะในวันที่10นะคะแล้วหัวหน้าภาคท่านแล้วก็กรรมการประจำคณะท่านก็เห็นชอบนะคะว่าเราต้องทำวิสัยทัศน์แน่นอนว่ามันความสำคัญนะคะแต่ท่านก็บอกว่าบุคลากรส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจต้องสื่อสารนะคะก็เลยเป็นวันนี้ค่ะที่เราต้องการสื่อสารให้กับทุกท่านได้รับทราบได้เข้าใจถึงการที่เราต้องทบทวนวิสัยทัศน์ใหม่นะคะก็หวังว่าฟังอาจารย์วดินทร์แล้วเนี่ยก็คงจะทราบนะคะว่าความสำคัญคืออะไรทีนี้ตัววิสัยทัศน์เนี่ยพูดจังเลยวิสัยทัศน์แล้วมันคืออะไรนะคะคือจริงแล้วมันก็คือเป้าหมายขององค์กรในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งค่ะอาจารย์5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีก็ได้แล้วแต่เราจะเซตนะคะตอนนี้คณะอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยเขาเซตเป้าหมายทำยุทธศาสตร์ของเขาแค่5 ปีเองค่ะเขาไม่ได้คิดยาวมากเพราะอะไรเพราะเขาทำเมื่อ20 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วคณะอุตสาหกรรมเกษตรเขาทำวิสัยทัศน์และตอนนี้มันถึงรอบที่เขาต้องทำใหม่แล้วเขามองดูแล้วเขาคิดไปถึง5 ปีแล้วเดี๋ยวเขาก็คิดใหม่แล้วก็ต่อมือไปเรื่อยๆแบบยั่งยืนนะคะอันนี้เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูค่ะแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ดีเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายระยะยาวนะคะว่าเราเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่ใดนะคะอันนี้มันแสดงถึงความทะเยอทะยานคือเหมือน driving force นะคะอาจารย์ขององค์กรของเรานะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราเป็นที่1ที่2หรือที่3เช่นคณะวิทยาศาสตร์ตอนนี้เราเป็นที่5นะคะเราเคยท้าทายว่าเราจะเป็นที่3ภายในปี61ไม่แน่ใจว่าเราจะได้หรือไม่แต่เราก็จะพยายามต่อไปแต่ดิฉันมีความเชื่อมั่นลึกๆว่าเราจะได้นะคะอาจารย์เพราะว่าคณาจารย์เราเดี๋ยวอาจารย์จะเห็นสถิติของบุคลากรเราอาจารย์น้องใหม่ประมาณ160 กว่าท่านนะคะถ้าน้องใหม่เนี่ยถ้าตั้งตัวได้เมื่อไหร่นะคะอาจารย์จุฬาไม่ต้องพูดเลยสู้เราไม่ได้เพราะตอนนั้นเขาจะเริ่มอายุเยอะละคนที่เขาเป็นน้องใหม่ตอนนี้รุ่นกลางตอนนี้เขาก็จะเริ่มอายุเยอะแล้วก็จะแบบว่าโลโปรไฟล์ไปแต่น้องใหม่เราจะขึ้นมาโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์เหมือนกันว่าเราก็ต้องมองดูนะคะส่วนวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้คนในองค์กรมองภาพเดียวกันเดินไปด้วยกันไม่สเปะสปะหรือไปต่างคนต่างเดินนะคะเราอยากจะให้พลังของเราเนี่ย1 บวก 1ได้3ได้4ได้5ค่ะอาจารย์ไม่ใช่1 บวก 1แล้วได้2โอเคไหมคะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องเป็นเป้าหมายด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นการช่วยสื่อสารนะคะเป้าหมายของคณะช่วยกระตุ้นนะคะให้กับบุคลากรทุกท่านว่าท่านเนี่ยนะคะจะมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็มีความผูกพันกับองค์กร
แล้วเราก็มีความตระหนักด้วยกันนะคะว่าเราต้องไปด้วยกันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่หรือต่างคนต่างไปนะคะเอาง่ายๆค่ะอาจารย์ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเราชนะผู้อื่นได้แน่นอนนะคะไม่มีปัญหาเลยเก่งขนาดนี้นะใช่ไหมคะอาจารย์จิรโรจน์ต้องค่ะขยันหน้ามือนะคะสื่อสารให้องค์กรภายนอกหรือคู่ค้าคำว่าคู่ค้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่มาบิสเนสกับเรานะคะอาจารย์จะหมายถึงผู้ที่มาปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะหน่วยงานเอกชนหน่วยงานภาครัฐหรือว่าชุมชนสังคมนะคะที่เขาใช้ความรู้เราที่เขาใช้บัณฑิตเรานะคะให้เขาได้รู้ว่าบทบาทของมหาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ที่ไหนซึ่งเมื่อกี้อาจารย์บดินทร์ท่านเฉลยแบบโอ้โหสุดยอดมากก็คือท่านบอกว่าเราเป็น world class เกษตรศาสตร์อยู่ที่ไหนเราต้องอยู่ได้ในโลกนี้นะคะเราต้องอยู่อย่างสมาร์ทด้วยแล้วเวลาพูดเนี่ยหรือแสดงอะไรก็ตามมันต้องเป็นผู้นำของวิชาการได้นะคะอย่างน้อยที่สุดเกษตรเราต้องมีตรงนั้นสไลด์แผ่นนี้จะเรียนให้ท่านทราบนะคะสำหรับท่านผู้อาวุโสนะคะท่านอาจารย์บรรลุก็ขออภัยที่ท่านเป็นเอ็กซ์เพรสทางด้านแผนกลยุทธ์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าขออนุญาตพูดนิดเดียวสำหรับอาจารย์น้องๆว่าในการทำวิสัยทัศน์เนี่ยมันไม่ใช่ไปทำครึ่งวันหรือ1 วันหรือ2 วันแล้วได้นะคะอาจารย์นะคะมันก็มีขั้นตอนอยู่ขั้นแรกเนี่ยก็คือว่าจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะความสำคัญแล้วก็วิธีการจัดทำวิสัยทัศน์นะคะก็คือวันนี้เป็นพรีลิมนะคะหรือเป็นน้ำจิ้มค่ะอาจารย์แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราตกลง agreement กันแล้วว่าเราทำนะขั้นตอนต่อไปค่ะมันก็จะมีขั้นตอน1 2 3 4 5ในการเก็บข้อมูลขององค์กรนะคะไม่ว่าจะเรื่อง database ทุกสิ่งอย่างต้องเก็บหมดเลยนะคะซึ่งตอนนี้คณะวิทยาศาสตร์เองก็ได้เก็บข้อมูลบุคลากร asset นิสิตนะคะวัสดุครุภัณฑ์ทุนวิจัยนะคะทุกสิ่งอย่างค่ะอาจารย์อยู่ใน database นะคะซึ่งก็มีท่านอาจารย์พกสิทธิ์ช่วยด้วยนะคะแล้วเราก็หวังว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะช่วยในการทำวิสัยทัศน์เพราะว่ามันต้องใช้ข้อมูลเยอะมากตอนนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองก็เก็บข้อมูลแบบ Big Data ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยนะคะถ้าเป็นเรื่องการเงินที่ ERP ตอนนี้เก็บเกือบ 100% แล้วนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของบุคลากรนิสิต 67,000 คนอาจารย์ 3,000 คนบุคลากรอีก 7,000 กว่าคนนะคะอาจารย์ทุกสิ่งอย่างต้องเก็บหมดเลยอยู่ใน Database นะคะเมื่อวานนี้ท่านนายกสภาพูดไปว่าถ้าไม่มี IT เนี่ยเกษตรศาสตร์ไปไม่ได้เพราะเราไม่มีข้อมูลเลยแล้วเราจะวิเคราะห์อะไรเราจะเก่งตรงไหนเราจะ weakness ตรงไหนนะคะดังนั้นเรื่องของ Data เนี่ยสำคัญมากแต่สิ่งที่หัวหน้าภาคและลูกภาคของท่านเนี่ยจะช่วยก็คือการวิเคราะห์สถานภาพปัจจุบันนะคะเราต้องเข้าใจสถานภาพภายในของเราภายในภาควิชาของเราภายในคณะของเราภายในมหาวิทยาลัยของเราแล้วก็จะต้องรู้สถานภาพภายนอกด้วยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เนี่ยสำคัญนะคะจากนั้นมุมมองของผู้บริหารหรือว่าคณาจารย์เองก็ตามที่เราจะตกผลึกกันเนี่ยก็ต้องมาแชร์ริ่งนะคะแล้วก็มองภาพฝันของเราค่ะอย่างที่เรียนถ้าเราไม่มีความฝันเราไม่ต้องทำวิสัยทัศน์ค่ะอาจารย์เราอยู่ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมแต่สิ่งที่จะมาชวนท่านทำคือเราต้องมาฝันแล้วต้องฝันให้ยิ่งใหญ่ด้วยไม่ฉะนั้นเสียเวลาค่ะถ้าเราฝันเล็กๆทำเล็กๆโซทำไปเรื่อยๆเสียเวลาค่ะอาจารย์จะไปทำวิจัยดีกว่ายังคงไม่ขอเวลาอาจารย์มาเสียเวลาในสิ่งนี้แต่ถ้าเราลงทุนในการที่จะทำวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วเนี่ยมันจะต้องได้สิ่งที่ดีนะคะเพื่อองค์กรเพื่อความเจริญก้าวหน้าของคณะค่ะจากนั้นก็จะมีการตัดสินใจนะคะแล้วก็ทบทวนประโยคเลยก็สุดแล้วแต่ที่จะออกมาเป็นวิสัยทัศน์นะคะเพื่อสื่อสารแล้วถ้าเราได้วิสัยทัศน์ที่ดีแล้วเนี่ยมีความท้าทายแล้วก็การสร้างพลังมันก็จะไปถึงขั้น execution ก็คือการปฏิบัตินะคะบุคลากรในองค์กรทุกคนเลยนะคะอาจารย์ตั้งแต่ผู้บริหารลงไปจนถึงคนขับรถถึงพันโรงหรืออะไรเนี่ยต้องเห็นเหมือนกันนะคะทุกคนต้องมองภาพเดียวกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำงานอย่างมีความสุขตอนนี้เราอาจจะไม่สุขถูกไหมคะอาจารย์แต่เราต้องช่วยกันทุกคนต้องเข้ามาคณะวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้องเกิดความสุขในการทำงานแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะส่วนการประเมินวิสัยทัศน์นั้นเนี่ยทำได้ตลอดเมื่อไหร่ก็ตามที่มี change เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานการณ์เปลี่ยนเราต้องปรับวิสัยทัศน์เหมือนขณะนี้ที่เรามีวิสัยทัศน์มายาวเดิมๆมาเนี่ยเราพบว่าเราต้องเปลี่ยนไหมคะวิสัยทัศน์เปลี่ยนได้ไม่ใช่สแตติกที่มันจะอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะส่วนพันธกิจบอกว่าไม่พูดถึงได้ไหมคงไม่ได้นะคะเพราะอันนี้มันคือ core business ถ้าถามว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มี core business คืออะไร
น้องวีกิตตอบได้ไหมกำลังจะหลับน้องวีกิตคอบิสเนสของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คืออะไรคะน้องตอบได้หน้าที่ของอาจารย์เลยคือสอนและวิจัยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธกิจต้องบอกค่ะเราจะทำอะไรสอนและวิจัยผลิตบัณฑิตเพื่ออะไรนะคะมีขอบเขตของการดำเนินงานนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องดีไฟให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องบริการแก่ลูกค้าในที่นี้ลูกค้าของเราก็คือนิสิตคือผู้ใช้บัณฑิตนะคะส่วนผลิตภัณฑ์ถ้าเราพูดถึง product นะมีหลายมุมมองนะคะอาจารย์เราอาจจะมองว่านิสิตเป็น product หรือผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้แต่ความเป็นจริงนะคะใครตอบได้บ้างคะว่า product ของมหาลัยเนี่ยคืออะไรคะใครจะยกมือคะไม่มีเลย active learning ค่ะไม่มีเลยดีนะอาจารย์ธีรพรพยักหน้าอีกอย่างเชิญค่ะได้ค่ะค่ะ product ของมหาลัยเกษตรศาสตร์หรือทุกมหาวิทยาลัยคือหลักสูตรนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึง product ของอุตสาหกรรมเขาก็จะผลิต product ที่ดีมีคุณภาพหลักสูตรของมหาลัยเกษตรศาสตร์ก็เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์เราต้องผลิตหลักสูตรที่ดีแล้วมีคุณภาพนะคะช่วงเดือนสิงหาคมเราจะถูก QA มาประเมินนะคะมาประเมินหลักสูตรนะคะวันที่ 8 กรกฎาคมตอนบ่ายจะมีเวิร์กช็อปในการกรอกแบบเชนนะคะวพอ.อาจารย์คะอันนี้มันน่าเบื่อมากถูกไหมคะอาจารย์แต่ดิฉันเรียนนะคะการน่าเบื่อเนี่ยมันเป็นกระจกสะท้อนเรานะว่าหลักสูตรเราดีหรือไม่แล้วอาจารย์อย่าตกใจนะคะถ้าเกิดว่าองค์ประกอบที่เราจะต้องวัดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 7-8 องค์ประกอบนะ7 องค์ประกอบเกิดว่าเราได้บางองค์ประกอบเราได้0เราได้1หรือเราได้2อาจารย์ต้องทำใจนะคะต้องทำใจจริงๆนะคะว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะแล้วมันเป็นกระจกที่บอกเราเองว่าหลักสูตรเราอ่ะมันได้มาตรฐานหรือยังนะเพราะว่าหลักสูตรในปัจจุบันเขาไม่ได้มาเช็คว่าท่านมีโต๊ะเก้าอี้กี่ตัวมีคอมพิวเตอร์ให้เด็กกี่ตัวนะคะท่านมีสมาร์ทคลาสรูมให้เด็กหรือไม่ใช่นะคะอาจารย์แต่เขาจะมาเช็คว่าท่านมีกระบวนการในการสอนเด็กอย่างไรนะคะหลายๆท่านก็ไปเทรนนิ่ง QA มาแล้วไม่ต้องพูดถึงคุณภาพทุกท่านต้องไปประธานหลักสูตรทุกท่านต้องไปกรรมการประจำหลักสูตรทุกท่านต้องไปเทรนท่านจะรู้อยู่แล้วนะคะแล้วท่านได้ทำอยู่ยังคำตอบคือยังไม่ได้ทำบางกระบวนการไม่ได้ทำบางกระบวนการได้ทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย QA ที่จะวันที่เท่าไหร่นะอาจารย์กันยายนคณะจะต้องถูกประเมินคณะเนี่ยนะเรียนท่านเลยหลักสูตรบางหลักสูตรอาจจะได้0นะคะแล้วบวกลบคูณหารกันมาหาร47หลักสูตรเนี่ยมันจะทำให้คะแนนของคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยดรอปไปเยอะค่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ปีนี้เป็นปีแรกแต่ดิฉันเรียนนะคะปีหน้าเราไม่มีข้อแก้ตัวนะคะเราต้องพัฒนาหลักสูตรให้ได้ต้องช่วยกันเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันทำได้นะคะส่วนคุณค่าหรือ core value นะก็คือคุณลักษณะหรือบรรทัดฐานขององค์กรของเราที่แสดงต่อพฤติกรรมหรือว่าการปฏิบัติงานของเรานะคะเราจะต้องเป็นคนเซตค่านิยมหลักนะคะที่เราต้องการแสดงถึงความสำเร็จขององค์กรแล้วคุณค่าเหล่านี้เราต้องสื่อลงไปให้กับคณาจารย์บุคลากรและนิสิตทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีสไลด์อันหนึ่งที่ท่านก็คงจะพอจำได้ว่า core value ของคณะวิทยาศาสตร์ของเราคืออะไรถ้าดิฉันถามเนี่ย core value ของคณะวิทยาศาสตร์คืออะไรใครตอบได้บ้างคะ active learning ค่ะอาจารย์คะอาจารย์ชุรภาต้องตอบได้อาจารย์ตอบเลย core value ตอบได้ไหม SIKU เพราะว่าอาจารย์เป็นคนทำนามบัตรแล้วข้างหลังเนี่ยเขียนว่า SIKU นะคะค่ะเพราะฉะนั้น SIKU ก็คือเพื่อให้จำง่าย sustainability creativity integrity knowledge แล้วก็ unity นะคะอาจารย์จำง่ายๆเลยค่ะนะคะก็หวังว่าอันนี้เราจะถ่ายทอดไปให้กับนิสิตของเราด้วยเอาละค่ะมาถึงจุดฉันก็จะไม่พูดมากบนติสุภาพชอบพูดมากอาจารย์คะอาจารย์เซนต้องคอยสต็อปบ้างนะคะมองตนเองคือบางทีเราไม่ได้มองตัวเรานะว่าหน้าที่ของมหาลัยคืออะไรหรือว่าคณะคือเราไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่หลักของเรานะคะความจริงแล้วหน้าที่หลักเนี่ยบริบทของคณะหรือของคณะวิทยาศาสตร์มีอยู่3เรื่อง
จริงๆแล้วมี4โดยหน้าที่ของอาจารย์ใหม่น้องเอกพันธ์หน้าที่ของอาจารย์มีกี่ข้อคะลูก 4 ด้านครับ 4 ด้านมีอะไรบ้างครับงานสอนงานวิจัยงานบริการวิชาการแล้วก็อนุบำรุงศิลปะ โอ้เกรดเยี่ยมมากนะคะตอบได้มีอาจารย์บางท่านหัวหน้าภาคอมรรัตน์น่าจะพอจำได้บางท่านไม่ทราบเนาะเพราะว่าน้องอาจจะไม่คุ้นเคยเราก็บอกว่าไม่ได้น้องยังเรียน4 ข้อต้องจำให้ได้นะคะอาจารย์แต่ว่า from now on จะเรียนท่านว่าหน้าที่ของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะลดเหลือ3 ข้อนะคะคือการเรียนการสอนก็คือการสอนทำวิจัยแล้วก็บริการวิชาการแล้วท่านสามารถจะพัฒนา career path ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ที่ท่านสนใจเช่นถ้าท่านต้องการเป็นอาจารย์ผู้สอนที่ดีที่สุดอาจารย์ทำไปเลยนวัตกรรมการสอนขอตำแหน่งได้ขอสรสขอสอได้นะคะทำวิจัยที่ชัดเจนอยู่แล้วก็เป็น career path ที่เราใช้มาโดยตลอดส่วนท่านที่สนใจช่วยเหลือชุมชนทำเป็ดคลองหลังพระนะคะอาจารย์ในอดีตเนี่ยเอางานเหล่านั้นน่ะมาขอตำแหน่งไม่ได้แต่ปัจจุบันอาจารย์ขอได้แล้วนะคะท่านอาจารย์นรกเป็นต้นแล้วก็หลายท่านที่อยู่ภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นที่พบนะคะของท่านที่อยู่ที่ประเทศท่านอยู่นี่ท่านที่ตัดผมท่านเลยดูดุไปนะคะเลยมองไม่เห็นท่านของประชาชนนะคะวิทยาศาสตร์พื้นที่พบนี่ก็ช่วยสังคมมากเลยค่ะอาจารย์คะแต่มาขอตำแหน่งไม่ได้ต่อไปนี้ขอได้หมดเลยนะคะก็เลยเรียนท่านว่าท่านต้องดีไฟน์ตัวเองท่านจะมี career path อย่างไรสกอไม่มากำหนดท่านนะคะเขาให้เกณฑ์กว้างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนเอาพูดคืออะไรคะการเรียนการสอนแน่นอนหลักสูตรเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะแล้วก็บัณฑิตค่ะแล้วบัณฑิตของเราต้องได้งานทำด้วยนะคะถ้าเราผลิตบัณฑิตเราไม่มีงานทำอาจารย์คะนั่นคือ waste แล้วในกรณีของการบริหารงานเนี่ย total quality management ที่เมื่อกี้อาจารย์บอดินท่านพูดนะคะต้องลดต้นทุนต้องอย่าทำให้เกิด waste zero waste แล้วเราจะมีกำไรเห็นไหมคะนั่นคือแง่ของการบริหารแต่ของเราถ้าเราผลิตบัณฑิตแล้วเด็กไม่มีงานทำเนี่ยนั่นคือ waste ทางการศึกษานะคะเด็กต้องมีงานทำหมายถึงหลักสูตรเราต้องเซิร์ฟกับผู้ใช้บัณฑิตนะคะงานวิจัยของเราจะต้องมีคนเอาไปใช้ประโยชน์เราต้องมีความเก่งต้องมี competency ต้องมีคนเดินมาหาอาจารย์ที่ห้องแลบโดยที่อาจารย์ไม่ต้องไปไหนเลยเพราะอาจารย์เก่งโอเคไหมคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำค่ะแล้วก็ผลิตบัณฑิตนะงานวิจัยแน่นอนผลงานวิจัยที่มีคุณภาพสิทธิบัตรนวัตกรรมนะคะคณาจารย์ของเราหลายท่านนะคะท่านอาจารย์จินดาวันเนี่ยท่านก็ระดับโลกแล้วนะคะตอนนี้ท่านไปได้ไกลมากจากงานวิจัยพื้นฐานของท่านนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะหรือในการถ่ายทอดสู่สังคมค่ะการช่วยเหลือสังคมชุมชนแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมตอนนี้ภัยแล้งกำลังมาเป็นที่น่าดีใจมากเลยตอนที่ภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะคะที่เนปาลที่เชียงรายนะคะอาจารย์ของเราอาจารย์ภาสกรและทีมงานก็ยกทีมไปนะคะช่วยศึกษาวิจัยหาคำตอบนะคะภัยแล้งอาจารย์ดีเซลก็ไปช่วยใช้ prediction ของท่าน electricity อะไรของท่านเนี่ยดูว่าใต้แผ่นดินจะมีน้ำบาดาลที่ตรงไหนอาจารย์แค่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะคะคนที่ไม่มีน้ำอาจารย์ถ้าเขาได้น้ำสักนิดนึงโอ้โหอาจารย์ดีเซลท่านพูดมาคำหนึ่งท่านบอกว่าท่านบอกว่าไปช่วยคนไม่มีน้ำให้เขาได้มีน้ำมันเป็นการทำบุญนะคณบดีอาจารย์พูดเนี่ยทีนั้นก็ซึ้งใจมากเลยนะคะเพราะว่าเห็นงานอาจารย์ไปเซอร์เวย์ข้างนอกค่ะมันเหนื่อยมากและมันร้อนนะคะแบบว่าต้องเป็นคนที่มีแพชชั่นนะคะที่จะทำงานกับชุมชนและสังคมได้ดีก็เลยอยากจะชักชวนคณาจารย์ว่าเราคงไม่ต้องให้อาจารย์แค่2-3 ท่านไปช่วยชุมชนนะคะเราไปทั้งคณะตอนนี้คณะเองเนี่ยปักธงที่จะไปในแง่ของชุมชนนะคะอาจารย์ไปหลายที่นะคะคณะบดีนี่แหละค่ะคนนำไปก็อีเมลแจ้งหัวหน้าภาคก็มีคณาจารย์ไปแจงหลายที่นะคะอาจารย์ไปทำวิจัยนะคะแล้วก็ไปช่วยชุมชนด้วยเราเห็นเลยว่ามันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่างานวิจัยเรามีคุณค่าที่ได้ช่วยสังคมชุมชนนะคะและสุดท้ายก็คือเศรษฐกิจประเทศน่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะอันนี้ให้ดูเร็วๆในฐานะที่อาจารย์น้องใหม่เนี่ยท่านยังไม่เคยเห็นแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยนะคะเรามีแผนค่ะอาจารย์ไม่ใช่ไม่มีแผนนะมก.มีอยู่10 ปี56 ถึง 65ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วแผนมันจะเป็นแบบนี้นะคะใหญ่มากเลยยังไม่มีเวลาพูดรายละเอียดอาจารย์ไปดูในเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้จะมีประเด็นยุทธศาสตร์นะคะสร้างวิชาการสร้างองค์ความรู้
บริการทางวิชาการเพื่อสังคมและพึ่งตนเองอนุรักษ์ฟื้นฟูทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ปฏิรูปการบริหารองค์กรนะคะเพื่อไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการในระดับนานาชาติอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะมีคำ description มีวิสัยทัศน์ซึ่งค่อนข้างเบลอนะคะอาจารย์สไลด์มันเบลอนะคะแล้วก็มีพันธกิจมี core value นะ core value ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คือมุ่งสำเร็จของงานสืบสานสามัคคีและมีคุณธรรมเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คือมุ่งสร้างศาสตร์ดินแผ่นดินเพื่อความกินดีอยู่ดีของชาติอันนี้ดีมากมันจะตรงกับที่อาจารย์บดินทร์พูดเลยว่าเราจะต้องเป็น one of the best university ที่คนคิดถึงนะคะการกินดีอยู่ดีเนี่ยปากท้องเป็นเรื่องสำคัญแล้วเกษตรศาสตร์เราเซิร์ฟตรงนั้นนะคะอาจารย์เราต้องภูมิใจที่เราอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนอื่นทำไม่ได้จุฬาจะมาทำเรื่องฟู้ดเวลเล่จุฬาไม่มีพื้นที่ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเลยเหมือนเราเลยนะคะฟาร์มวัวฟาร์มนมอะไรก็ไม่มีแต่เขาจะทำฟู้ดอาจารย์คิดดูเราจะยอมได้ไหมคะเรามีไร่สุวรรณเรามีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะมี4 แคมปัสนะคะอย่างเงี้ยไม่มีโดนก็จะทำฟู้ดเทคโนโลยีนะคะบางมดก็จะทำฟู้ดเทคโนโลยีค่ะอาจารย์ให้เขาทำได้ไงถูกไหมคะไม่ได้อะค่ะเกษตรศาสตร์เราต้องสแตนด์เอาท์ออกมานะแล้วเราจะต้องทำในสิ่งนี้ส่วนอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย IDKU อันนี้ปลูกฝังนิสิตทุกคนเข้าไปใน DNA เลยนะคะ Integrity Determination Knowledge Creation แล้วก็ Unity ซึ่งเอกลักษณ์ของนิสิตเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นที่พออกพอใจของผู้ใช้บัณฑิตนะคะว่าเราเนี่ยอดทนติดดินนะคะแล้วเราก็รักเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแต่อย่างไรก็ตามวิสัยทัศน์10 ปีที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเมื่อวานนี้ท่านนายกสภาพูดไปนะคะว่าต้องทำใหม่ใน10 ปีข้างหน้านะคะต้องทำใหม่แล้วอาจารย์คะนายกสภาหรืออธิการบดีหรือคณะบดีเนี่ยช่วยกันทำส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตุ๊กตาแต่ที่สำคัญคือบุคลากรทุกท่านต้องมาช่วยกันนะคะที่จะ drive เจ้าวิสัยทัศน์เนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่มหาวิทยาลัยมีอธิการบดีนะคะเราจะทำวิสัยทัศน์ใหม่ค่ะก็เรียนท่านไว้เราก็เลยต้องการจะทำคณะวิทยาศาสตร์ซะก่อนค่ะว่าเราคนวิทยาศาสตร์เราคิดอย่างไรเพื่อที่ว่าเมื่อเราไปปลั๊กกับคณะอื่นๆนะคะอีก20 กว่าคณะเนี่ยมันจะได้กลืนไปด้วยกันแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะค่ะสไลด์แบบนี้ไม่ต้องพูดเพราะว่าท่านคงคุ้นเคยนะคะมันก็คือวิสัยทัศน์ที่เราเคยมีวิชั่นที่เราเคยมีแล้วก็ core value นะคะมุ่งยั่งยืนสร้างสรรค์คุณธรรมนำความรู้สู่สามัคคีนะคะ SCIKU ค่ะค่ะและเมื่อเราตอนนี้เรารอโปรดเกล้าเดือนหน้าไม่ได้โปรดเกล้าแน่นอนตอนนี้อยู่ในคิวลิสที่8ค่ะที่จะต้องรอโปรดเกล้านะคะอาจารย์คะไม่นานค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโปรดเกล้ามาสมมติวันนี้พรุ่งนี้ก็คือออกนอกระบบแล้วนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องอันดูสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการคือที่ยังไม่มีเวลาไปดูเลยค่ะว่าตัวเองจะอันดูหรือไม่อันดูขอสารภาพบาปเป็นเนี่ยแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไม่อันดูนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้เราดูแล้วหน้าที่ของมหาวิทยาลัยมีอะไรใช่ไหมรู้จักตนเองหน้าที่ของบุคลากรคือเรานี่แหละนะคะเรามีหน้าที่อะไรเรามีหน้าที่สอนให้ดีที่สุดค่ะทำวิจัยเราก็ทำวิจัยให้ดีที่สุดนะคะอาจารย์ช่วยเหลือสังคมเราก็ทำให้ดีที่สุดนะคะนั่นคือเป้าหมายง่ายๆเลยค่ะตามพระราชดำริหรือพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราในฐานะที่เป็นบุคลากรไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือสายสนับสนุนเราต้องอยู่อย่างมีความสุขค่ะอาจารย์ถ้าทำแล้วทุกข์มิ้นบอกเสมอทำแล้วทุกข์อย่าทำงานนะคะทำแล้วเกิดความทุกข์นิสิตเหมือนกันถ้าเรียนแล้วมีความทุกข์อย่าเรียนนะคะแต่เราจะต้องพยายามมองภาพบวกนะคะมองภาพบวกให้เราได้อยู่ในองค์กรด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะเอาละค่ะในเมื่อท่านเป็นผู้มีความสำคัญเนี่ยเราลองมาดูสิคะบุคลากรสายวิชาการตอนนี้วันนี้นะคะอัปเดตเมื่อวานนี้เอง289ท่านคืออาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะอาจารย์ดูนะตรีโทเอกไม่ต้องพูดเลยเราส่วนใหญ่จะจบปริญญาเอกนะคะปริญญาโทแค่นิดเดียวเองนะคะมีศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยและอาจารย์ค่ะอาจารย์ที่เป็นอาจารย์มี116ท่านทำยังไงจะให้แท่นอาจารย์เนี่ยมาสู่แท่นผู้ช่วยให้เร็วขึ้นนะคะอาจารย์คะแล้วก็รองผู้ช่วยศาสตราจารย์มาเป็นรองศาสตราจารย์แท
ให้เร็วขึ้นขณะนี้ก็มีหลายท่านนะคะจากรองศาสตราจารย์ท่านก็สับมิตขอศาสตราจารย์คงจะเพิ่มขึ้นค่ะนะคะส่วนบุคลากรเราจะออกนอกระบบก็เป็นห่วงนะคะเงินเดือน1.4 สำหรับผู้ที่จะต้องได้เพิ่มเงินเดือนหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยที่เป็นข้าราชการเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าพนักงานนะคะในส่วนของบุคลากรสายสนับสนุนต้องดูด้วยนะคะอาจารย์ต้องดูรู้ว่าสายสนับสนุนในภาคของเรามีกี่ท่านของคณะมีกี่ท่านนะคะเพราะบุคคลเหล่านี้คือฟันเฟืองสำคัญนะคะที่เขาจะช่วยทำให้การพัฒนาคณะเนี่ยเป็นไปได้ตามเป้าหมายของเรานะคะก็มีอยู่61กับ38นะคะสำหรับพนักงานมหาวิทยาลัยกับพนักงานเงินรายได้ส่วนลูกจ้างประจำก็52ท่านค่ะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญถ้าเกิดออกนอกระบบเนี่ยนะคะเราจะต้องมีเงินที่จะต้องมาซัพพอร์ตนะคะบุคลากรเหล่านี้ส่วนหนึ่งมหาวิทยาลัยอาจจะช่วยเรานิดหน่อยค่ะแต่ที่เหลือคือคณะต้องดูแลภาควิชาถ้าท่านจะมีบุคลากรในภาคเราต้องหาเงินนะคะที่จะเข้ามารันเงินเดือนเหล่านี้เอาละค่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องว่ากันต่อไปนะคะสำหรับคณาจารย์146ท่านเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ประมาณ 50% ค่ะอาจารย์คะท่านใดเป็นอาจารย์ท่านกรุณายกมือนิดได้เปล่านะคะมีอยู่พอสมควรนะคะก็เรียนท่านว่าถ้าออกนอกระบบนะคะในการบริหารงานบุคคลเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าถ้าท่านเป็นอาจารย์ท่านจะต้องพัฒนามันเข้าสู่กำหนดตำแหน่งเนี่ยเป็นผส.เนี่ยไม่แน่ใจตัวเลขนี้คือ general นะคะที่6 ปีนะคะเพราะตอนนี้เขากำลังเขียนกฎหมายลูกกันอยู่นะคะแล้วถ้าเกิดจากผส.ไปเป็นรส.เนี่ยคือ7 ปีค่ะอาจารย์นะคะแต่ที่สำคัญค่ะอาจารย์คะผส.ไปเป็นรส.และส.เนี่ยโดยมาตรฐานเราต้องมีประมาณ 30%แล้วถ้าเราคิดตัวเลขกลมๆนะคะสมมติเรามี300 คน 30%ก็คือ90 คนแต่ขณะนี้เรามีรส47 คนบวก4ก็51 ท่านเรายังขาดประมาณ40 ท่านนะคะนั่นหมายความว่าอาจารย์ที่เป็นผส.ในขณะนี้ค่ะรบกวนท่านพรีแพร์เข้าสู่ตำแหน่งรส.ให้เร็วนิดนึงนะคะอาจารย์คะมิฉะนั้นเนี่ยการประกันคุณภาพของเราก็คงไม่ได้คุณภาพแน่นอนนะคะอันนี้เป็น business ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะส่วนท่านที่เป็นรส.อยู่แล้วก็เตรียมที่จะขอผส.เนี่ยก็ได้เลยนะคะอาจารย์คะก็น่าจะดีมากๆเพราะอาจารย์คงจะเห็นกลไกค่ะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งต้องสร้างกลยุทธ์ทั้งนั้นเลยนะคะที่จะต้องไปสู่เป้าหมายแล้วถ้าเราดูในส่วนของอาจารย์ 81% 235 ท่านเป็น PhD เยอะนะคะอาจารย์แล้วถ้าอาจารย์คิดดู PhD 1 ท่านเนี่ยทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะแล้วนี่เรามีตั้ง285 ท่านโอ้โหแบบถ้าเราคิดตั้งใจทำที่จะทำจริงๆอ่ะฉันคิดว่าไม่ว่าจะการสร้างองค์ความรู้ไม่ว่าจะการสร้างนวัตกรรมหรือว่าการทำ industrial linkage มันเป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะอาจารย์อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่นะคะเรามีคณาจารย์ที่มีคุณวุฒิสูงมีศักยภาพสูงเราต้องช่วยกันสร้างสมรรถนะหลักหรือ competencies ของเรานะคะเพื่อการนำไปสู่วิจัยและพัฒนาให้ได้นะคะคณะวิทยาศาสตร์จุฬานี่ก็มองเขาเป็นผู้เทียบตลอดเขามีอาจารย์ประมาณ400 คนทั้งคณะ400 plus ค่ะอาจารย์ของมหิดลเกือบ400 คนของเราเนี่ยประมาณ300 คนแต่ดิฉันเรียนเลยนะคะเราไม่ควรมีเยอะกว่านี้นะคะแต่เราควรจะมีแต่ว่าเราควรจะดูศักยภาพของคณาจารย์เราเนี่ยให้เต็มที่กว่านี้เหมือนเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ปรินบอกนะคะทำยังไงจะทำให้คณาจารย์เราแสดงศักยภาพให้เต็มที่ตอนนี้เราใช้ศักยภาพของท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเพียงแค่ 10% เองนะคะอีก 90% มันเหมือนไอซ์เบิร์กภูเขาน้ำแข็งเคยเห็นรูปส่วนที่มันโผล่ขึ้นเหนือน้ำเนี่ยค่ะแค่ 10% ค่ะแต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย 90% นั่นคือศักยภาพของอาจารย์ทำยังไงที่จะทำให้ศักยภาพตรงนี้ออกมาให้ได้นั่นคือนโยบายหรือสิ่งที่คณะวิทยาศาสตร์จะต้องทำเราจะช่วยท่านนะคะเราจะ stimulate ช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างอาจารย์ติดขัดอะไรเราต้องมาช่วยกันแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นโดเรมอนที่เสร็จทุกสิ่งอย่างนะคะอาจารย์แต่เราต้องช่วยกันทำนะคะแล้วอาจารย์ลองดูอันนี้คือ number สีฟ้านี่คืออาจารย์ที่อายุน้อยกว่า45 ท่าน45 ปีเนี่ยมี172 ท่านนะคะแล้วก็มากกว่า45 ปีเนี่ย117 ท่านค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่ดิฉันอยากจะเรียนท่านก็คืออาจารย์ที่อายุน้อยกว่า45 ปีท่านต้องมาช่วยทำวิสัยทัศน์เพื่ออนาคตของเรานะคะ20 ปีข้างหน้านะคะโดยที่คณาจารย์รุ่นพี่ก็จะช่วยด้วยเห็นไหมคะแต่ถ้าให้รุ่นพี่ทำอ่ะรุ่นพี่ก็อาจจะคิดได้สั้นๆแค่5 ปี10 ปีแต่มันจะไม่ซัสเทนเห็นไหมคะอาจารย์น้องๆที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยโอ้โหเทคโนโลยีแบบว่าเป็นเลิศเนี่ยท่านจะมองเห็นฟิวเจอร์เทคโนโลยีเห็นไหมเราก็ต้องมาช่วยกันดูในขณะที่รุ่นพี่ที่มีศักยภาพมี experience ท่านก็จะได้สามารถซัพพอร์ตได้ว่าขาดตรงนั้นขาดตรงนี้เสริมตรงโน้นเสริมตรงนี้ได้นะคะอันนี้คือเหตุผลว่าจำเป็นมากเลยที่อาจารย์น้องใหม่คงจะต้องมาช่วยกันทำวิสัยทัศน์เอาละค่ะสิ่งที่เราจะนำเรียนท่านคือขณะนี้เนี่ยคณะวิทยาศาสตร์ได้วางแผนนะคะแต่ยังไม่ใช่ concrete proposal นะคะวันนี้คือการที่เราจะได้มาแจ้งท่านว่าเราน่าจะมาร่วมกันทำ Science KU Transformation Project ด้วยกันใช่ไหมนี่คือคำถามนะคะถ้าคำตอบคือใช่เราก็จะเดินต่อไปนะคะแต่ถ้าคำตอบคือไม่ใช่เราก็จบค่ะอาจารย์แต่ดิฉันคิดว่าคำตอบของเราคือใช่นะคะไม่งั้นเราก็คงจะไม่มานั่งคุยกันวันนี้แต่ว่าเราจะไปนี่นะคำถามแรกเลยคือวิสัยทัศน์ที่เราตั้งคืออะไรมิฉะนั้นเราจะมาสร้างเป้าหมายเป็นช็อต5 ปี10 ปี15 ปีเนี่ยไม่ได้แล้วเราก็จะมาวางแผนกลยุทธ์เพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยไม่ได้เช่นกันคำตอบมันคือสุดท้ายก็กลับมาที่วิสัยทัศน์นะคะเพราะฉะนั้นการดูวิสัยทัศน์เนี่ยหรือการเซตเป้าหมายและกลยุทธ์น่ะวิธีการง่ายๆที่เราเรียนรู้จากภาคเอกชนนะคะท่านอาจารย์มันลบคะวันก่อนที่เราได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิภาคเอกชนมาร่วมพบปะพูดคุยอะค่ะคือการฟังวิธีคิดของเขาแล้วเราก็มาประยุกต์นะคะกับคณะของเรานะคะแล้วเราก็เรียนรู้ว่าเขาใช้วิธี simple นะคะโดยที่ปรึกษาเขามีบริษัทที่ปรึกษาเขามอง before and after before คือในวันนี้หรือในอดีตเนี่ยเราทำวิสัยทัศน์คิดมาอย่างไงนะคะแล้ว after หมายถึงเราอยากจะเป็นอะไรนะคะหรืออีกเทอมหนึ่งก็คือ as is คือปัจจุบันเป็นยังไงแล้วสิ่งที่อยากจะเป็นในอนาคตคืออะไรนะคะมันเป็นวิธีการ simple นะคะเพราะนั้นเนี่ยโครงสร้างองค์กรของเรานะคะเป็นพื้นฐานที่อยู่ข้างล่างแต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือการศึกษาสภาพปัจจุบันที่ดิฉันได้เรียนท่านหัวหน้าภาคว่าท่านลองไปเซิร์ฟ observe ในภาคก่อนไหมนะคะเดี๋ยว practice จริงจะตามมานะคะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้วอร์มอัพเดี๋ยวชกไม่ได้โอเคไหมคะก็ศึกษาสภาพปัจจุบันข้อจำกัดแล้วก็ระบบต่างๆที่เรามีนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้วางเป้าหมายแล้วก็มีการสร้างการบริหารงานในอนาคตแต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องใช้ข้อมูลทางด้าน IT เยอะมากนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียนว่าถ้าไม่มี IT มันไร้เนี่ยยากค่ะที่เราจะสร้างวิสัยทัศน์แล้วก็ทำแผนกลยุทธ์ที่ดีใน10-20 ปีข้างหน้าได้อันนี้คือ key of success นะคะก็เรียนท่านไว้สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะจากภาคเอกชนคือเขาได้ set new way of management นะคะนั่นก็คือการที่เราจะสร้าง project management planning ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบอยู่3ส่วนนะคะคือส่วนที่เราเรียกว่า strategic planning คือการวางแผนกลยุทธ์ก็คือต้องมีเป้าหมายก่อนแล้วนะคะมีวิสัยทัศน์ก่อนแล้วก็การวางแผนการจัดการหรือระบบค่ะอาจารย์เราไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่าระบบหรือกระบวนการนะคะแต่สิ่งที่เราต้องคิดคือเราต้องเซตระบบ process นะคะขึ้นมาในองค์กรของเราขึ้นมาในภาควิชาอย่างเช่นเราจะทำหลักสูตรเนี่ยตอนนี้มีกระบวนการตึงเลยแล้วเรามีระบบไหมเช่นระบบอาจารย์ที่ปรึกษาระบบของอาจารย์แนะแนวระบบของอาจารย์ที่เลี้ยงนะคะหรือว่าระบบที่จะช่วยนิสิตก่อนเข้าเรียนอย่างเงี้ยมีไหมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดระบบเหล่านี้แล้วก็ทำให้มันเป็นกระบวนการเพราะหลายๆระบบผูกโยงกันแล้วมันจะเกิดเป็นกระบวนการเห็นไหมคะสุดท้ายเนี่ยจะนำไปสู่การวางแผนองค์กรเพราะฉะนั้นการ transform องค์กรหรือการปรับเปลี่ยนองค์กรเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ something ที่แบบ take some time เท่านั้นนะคะอาจารย์มันไม่ได้ forever นะคะการปรับเปลี่ยนองค์กรเนี่ยนะมันต้องทำเพื่อที่จะทำให้เกิดการ transformation อย่างที่เราต้องการนะคะทีนี้กระบวนการทำงานที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น3 เฟส
นะคะศึกษาสภาพปัจจุบันตัวตนที่เป็นอยู่ศึกษาจากข้อมูลและก็ระบบต่างๆนะคะของการบริหารงานว่าอยู่ที่ใดนะคะซึ่งอันนี้ต้องการมีส่วนร่วมจากทุกท่านนะคะในเกรดที่ 2 คือจะเริ่มละดู strategic planning นะคะแล้วก็มีการดีไซน์คำนี้ดีมากเลยอาจารย์ต้องการอะไรอาจารย์ต้องดีไซน์ค่ะอาจารย์ต้องการบัณฑิตที่มีคุณลักษณะพิเศษอย่างเช่นของภาควิชาจุลชีวะต้องมีคุณลักษณะที่ต้องแบบ food safety QA ต้องได้ QC ต้องได้อาจารย์ต้องดีไซน์ว่าหลักสูตรของอาจารย์จะสอนอย่างไรจะเทรนอย่างไรจะได้เด็กแบบนั้นนะคะในส่วนของคณะก็เช่นเดียวกันถ้าเราต้องการจะไปสู่เป้าหมายนะคะเป็นคณะที่มี Faculty of Excellence เราก็ต้องดีไซน์ระบบนะคะการดีไซน์เนี่ยอยู่ที่เรานะคะแต่เราต้องคิดค่ะอาจารย์ไม่ใช่อยู่ๆจะลุกขึ้นมาดีไซน์ได้เองนะคะแล้วก็เลือก the best effective system คือระบบแล้วก็เลือก activities ที่สำคัญ activities คือโปรเจกต์หรือโครงการนะคะเรียนได้เรียนอาจารย์สุธีต่อไปนี้เนี่ยการพัฒนานิสิตคงไม่ใช่แบบเดิมที่นิสิต initiate อยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่แล้วนะคะอาจารย์เราต้องดีไซน์ว่ากิจกรรมอะไรที่จะตอบโจทย์ให้เราเนี่ยฝึกนิสิตให้ได้ตรงตามคุณลักษณะที่คณะวิทยาศาสตร์ต้องการนะคะหรือว่าที่ผู้ใช้บัณฑิตต้องการหรือสังคมต้องการหรือ global ต้องการเราจะเลือกทำในกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่สำคัญเท่านั้นนะคะส่วนเฟส 3คือการปรับเปลี่ยน process อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะคะก็จะตามมานะคะในลักษณะดังกล่าวนี้จะพูดนิดเดียวนะคะอาจารย์คะในเฟสที่1เนี่ยมันจะมี management ต่างๆเกี่ยวข้องนะคะจะมีการสัมภาษณ์การหาข้อมูลการเก็บข้อมูลแล้วเราจะมีที่ปรึกษาค่ะเพื่อวิเคราะห์คือที่ฉันจะเรียนท่านนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงธันวาคมเนี่ยคณะอุตสาหกรรมเกษตรเขาจะมีมีตติ้งกับที่ปรึกษาเนี่ยประมาณ9มีตติ้งนะคะแล้วตอนนี้เขามาครึ่งทางแล้วตอนนี้เขาไปมีตติ้งกันที่ปราณบุรีแล้วคนของเขาทั้งคณะเขามีคนอยู่ประมาณ120กว่านะหรือ150ประมาณ100กว่าท่านเขาทำด้วยกันหมดเลยค่ะอาจารย์นะคะSWOT analysis อะไรต่ออะไรห้องใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเขาจะมีที่ปรึกษาเป็นคนไกด์แล้วก็ทำงานด้วยกันขณะที่ทำเวิร์กช็อปเนี่ยบางท่านจะไปสอนไปเดี๋ยวสอนเสร็จวิ่งกลับมาใหม่นะคะบางท่านติดประชุมไปเดี๋ยวประชุมเสร็จวิ่งกลับมาใหม่คือเขาให้ contribution ให้ความสำคัญมากนะคะเราก็หวังว่าในการทำของคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเราจะได้รับความสำคัญความเห็นแล้วก็ contribution จากทุกท่านอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ก็ฝากทุกท่านนะคะเราต้องช่วยกันสื่อสารนะคะหลายท่านไม่ได้มาหลายท่านไม่เคยสนใจหลายท่านไม่เคย participate นะคะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เราขอแค่ 40% ได้ไหมเราไม่ได้หวัง 100% totally นะคะเอาแค่ 40% ได้ไหมนะคะแล้วก็มาช่วยกันทำเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกี่ยวข้องกับคณะบดีเกี่ยวข้องกับคุณภาพแล้วก็เกี่ยวข้องกับท่านอาจารย์ทุกท่านมีความสำคัญด้วยกันหมดนะคะบุคลากรด้วยเราก็จะต้องดูว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหน KPI ที่สำคัญค่ะอาจารย์อันนี้สำคัญมากนะคะ performance driven KPI ต้องเลือก KPI ถ้าอาจารย์ดู KPI มันจะมี KPI เป็น100เลยค่ะแต่เราไม่เอาค่ะเราจะเอาเฉพาะ KPI ที่สำคัญเท่านั้นค่ะที่จะมาเป็นตัวกำหนด activities หรือว่าระบบที่เราจะต้องทำงานต่อไปนะคะแล้วก็มี process นะคะซึ่งจะต้องเอาปัญหาหรือ weakness ของเรานี่แหละมาเป็นตัวตั้งแล้วก็มาแก้จุดอ่อนอาจารย์เคยดูเกมกำจัดจุดอ่อนถูกไหมคะนั่นแหละเราต้องมาวิเคราะห์ว่า weakness อยู่ไหนแล้วพยายามค่ะที่ต้องแก้ไขจุดอ่อนของเราให้เป็นจุดแข็งนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คงต้องดูในระดับยิบย่อยพอสมควรนะคะว่าจะมีประเด็นอะไรยังไงบ้างส่วนเฟสที่2อันนี้ก็สำคัญค่ะเมื่อเฟส1เสร็จไปแล้วเนี่ยเราจะได้วิชั่นที่ดีเฟสที่2เนี่ยมันจะเป็น corporate strategy นะคะซึ่งอันนี้ก็จะต้องมีการศึกษาหรือว่าปรึกษาหารือแล้วก็วิเคราะห์กันพอสมควรโดยที่ต้องใช้ตัว KPI ที่บอกว่าเป็น driven KPI นี่แหละค่ะนะคะสุดท้ายที่จะมาสู่การที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนองค์กรหรือว่า organization plan เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าตอนนี้องค์กรจะเปลี่ยนยังไงเนี่ยบอกไม่ได้นะคะอาจารย์มันจะต้องมาจากสเต็ปที่1สเต็ปที่2และสุดท้ายมันจะออกมาเป็นสเต็ปที่3นะคะอยู่ที่พวกท่านดีไซน์ไม่ได้อยู่ที่คณะบดีค่ะนะคะจากนั้นค่ะถ้าเราได้แล้วเนี่ยมันจะมีเป็น blueprint พูดง่ายๆก็คือ road map
นะคะว่า10 ปีเนี่ยถ้าเราจะวางวิสัยทัศน์10 ปีใช่ไหมคะ10 ปีเราจะมีรถแมพอย่างไรเนี่ยนะคะแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆที่ดำเนินไปเนี่ยบรรลุวิสัยทัศน์หรือยังนะคะหรือทำยังไงที่จะบรรลุวิสัยทัศน์ที่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องหากลยุทธ์อย่างที่เรียนอันนี้ต้องเวิร์กช็อปตลอดนะคะอาจารย์นะคะมี KPI ที่สำคัญอย่างที่เรียนแล้วก็ external resource สำคัญมากเพราะว่าใช้ทรัพยากรเยอะทรัพยากรในที่นี้คือทรัพยากรบุคคลทรัพยากรเงินทรัพยากรเวลานะคะแต่การทำงานของคณะเนี่ยเราจะพยายามรบกวนท่านให้น้อยที่สุดนะคะเราจะพยายามเก็บข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ใช้เวลาของท่านให้น้อยที่สุดเพื่อที่เราจะได้เรียกว่าอะไรนะดู less big picture อะค่ะ big impact ค่ะประธานโทษเขามีคำพูดนะดู less ทำงานน้อยแต่เกิด impact สูงเห็นค่ะเปลี่ยนวิธีคิดอันนี้พูดกันบ่อยมากทำไงเราจะเปลี่ยนวิธีคิดได้นะคะอย่างเมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าเรามีคนอยู่100 คนเป็นไปได้ไหมท่านถามคำถามนะคะเป็นไปได้ไหมที่คน100 คนจะมาช่วยกันทำวิสัยทัศน์คำตอบคือไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดค่ะอาจารย์ว่าถ้างั้นเอาแค่40 คนก่อนได้ไหมอันนี้พอได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้นะคะแล้วก็โฟกัสเรื่องที่ใหญ่ๆหลักสูตรค่ะเน้นบอกเลยหลักสูตรนี่คือเรื่องใหญ่งานวิจัยก็เรื่องใหญ่นะคะ contribution to society ก็เรื่องใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอา KPI ที่สะท้อน3เรื่องนี้ค่ะอาจารย์มาเป็นตัวตั้งแล้วก็ set priority ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนกลยุทธ์คือการ set priority 5 ปีจะทำเรื่องอะไรก่อนเอาหลักสูตรที่ดีไหมเอาหลักสูตรที่ได้ AUNQA เลยได้ไหม AUNQA เนี่ยคือ standard ของอาเซียนนะคะต่อไปนี้เนี่ยอาจารย์เราต้องเตรียมหลักสูตรเราให้มีบางหลักสูตรที่ได้ AUNQA มิฉะนั้นจะไม่มีเด็กอาเซียนมาเรียนในหลักสูตรเราเลยค่ะแล้วเราก็ไม่มีที่ยืนในอาเซียนโอเคไหมคะบางหลักสูตรท้าทายยิ่งไปกว่านั้นเอา international accreditation ไปเลยทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีอยู่2หลักสูตรที่ได้ international accreditation คืออุตสาหกรรมเกษตรได้เป็น1หลักสูตรบัญชีได้เป็น1หลักสูตรตอนนี้มีสปายอยู่ที่เคมีจุฬานะท่านหัวหน้าภาคเคมีจุฬาท่านทราบดีว่าตอนนี้เคมีจุฬาเขาจะใช้ RSC accreditation หลักสูตรเคมีเพราะเขามี international program เคมีอาจารย์คะเขาท้าทายขนาดนี้ถ้าเราไม่ท้าทายตัวเราเองอะเราไม่มีที่ยืนนะคะเรียนท่านอย่างนี้นะคะส่วนมหิดลท่านไม่ต้องไปห่วงเขาเลยค่ะมหิดลเนี่ยหลักสูตรเกือบจะ 100% สอนเป็นภาษาอังกฤษยังไม่แน่ใจว่า international program มีค่ะมีเยอะด้วยแต่โปรแกรมที่เขาไม่มีอ่ะเขาสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาก็รับเด็กอาเซียนเด็กต่างชาตินะคะแล้วเติมเข้าไปอีกนิดนึงเรียนเพิ่งไปประชุมที่คปก.นะท่านหัวหน้าภาควดีลาประชุมท่านก็เลยส่งอีเมลแจ้งท่านว่าคปก.ตอนนี้จะให้ทุนคปก.ปี 60 เนี่ยนะคะ300 ทุนส่วนอีก60 ทุนเนี่ยจะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ60 ทุนเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เด็กอาเซียนค่ะโดยทุนคปก.ข้อแม้คือต้องมีโปรแกรม PhD International Program ถึงจะขอได้ข้อแม้ที่2คือ International Program นั้นต้องได้ AUNQA ค่ะอาจารย์คะดังนั้นอาจารย์ต้อง prepare อาจารย์หลายท่านได้ทุนคปก.ณขณะนี้ดีแล้วเราอยากจะให้ท่านขอให้มากกว่านี้ด้วยนะคะแต่เราต้องเพิ่มหลักสูตรเราให้เป็น AUNQA ให้ได้ด้วยนะคะมิฉะนั้นเราจะไปแข่งที่อื่นที่จะเอาเด็กอาเซียนเอาทุนคปก.มาที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาไม่ได้เลยค่ะนะคะอาจารย์จินดาวันท่านเป็นประธานหลักสูตร Bioscience อยู่อาจจะต้องฝากท่านว่าเดี๋ยวเราดูนะคะอาจารย์คะ AUNQA ถ้าเราได้เนี่ยเดี๋ยวเราได้เด็กอาเซียนมาอีกเพียบเลยทุนคปก.เดี๋ยวเราไปเสาะแสวงหามาทุนพอวก็อีกเยอะทุน RRI ก็อีกเยอะนะคะเอนดามูสอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะอาจารย์ที่เราจะได้แต่เราต้องมีหลักสูตรที่ดีนะคะจึงเรียนท่านว่าตัวหลักสูตรเนี่ยหลายท่านไม่ค่อยสนใจแล้วแต่ประธานหลักสูตรแล้วแต่หัวหน้าภาคถึงเวลาเราล็อกอินไปสอนไม่ได้แล้วค่ะในอดีตเนี่ยโอเคค่ะอาจารย์คะแต่ปัจจุบันไม่ได้นะคะคงจะต้องมีการพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะแล้วสิ่งที่เราได้ประชุมกันไป
คืออันนี้เนี่ยได้สรุปแล้วก็ส่งอีเมลให้ทุกท่านไปแล้วนะคะไม่ทราบท่านได้อ่านหรือเปล่านะคะไม่กล้าถามว่าท่านไหนได้อ่านบ้างนะคะแต่หลายท่านได้อ่านนะคะก็ดีใจเอาละข้อหนึ่งไม่ต้องพูดต้องเปลี่ยนอยู่แล้วพันธกิจหลักเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเรามีกระบวนการแต่เราต้องทำให้ดีขึ้นนะคะอาจารย์หลักสูตรค่ะอันนี้เป็น voice จากผู้ใช้บัณฑิตเลยว่าระหว่างบัณฑิตที่ walk in ไปสัมภาษณ์เพื่อจะเข้าทำงานในภาคเอกชนเนี่ยเขาต้องการบัณฑิตแบบไหนอันนี้เป็นคำถามของหัวหน้าภาคท่านหนึ่งจำไม่ได้ท่านไหนนะอาจารย์นิติจำได้ไหมวันนั้นนะหรือท่านอาจารย์อนนท์เป้าอาจารย์อนนท์เป็นคนถามนะคะแล้วประธาน CEO ของภาคเอกชนท่านตอบเลยท่านจะเอาคนดีค่ะท่านจะเอาคนดีค่ะอาจารย์แล้วก็เขาก็ท้าทายโดยที่ว่าแล้วเขาจะเช็คได้อย่างไรว่าคนดีจะสัมภาษณ์5 นาที 10 นาทีจะรู้ได้ไงว่าเป็นคนดีเขาบอกเขาท้าทายโดยการกระบวนการเขาก็จะมีวิธีการเช็คว่าจะเป็นคนดีได้อย่างไรนี่คือ KPI ที่เขาเช็คนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรเราต้องสร้างคนดีค่ะ Integrity คือตัว I ที่มีอยู่ใน IDKU อะค่ะหรือตัว I ที่อยู่ใน SCIKU อะค่ะอาจารย์เราต้องปลั๊กเข้าไปใน DNA ของนิสิตของเราทุกคนนะคะแล้วหลักสูตรของเราถามว่ามีกระบวนการบริหารไหมมีค่ะอาจารย์คะแต่เราทำครบหรือเปล่านะคะตอบท่านเลยนะคะเราไม่ได้ทำครบเลยค่ะยังไม่ได้ทำครบอย่างเช่นการเตรียมตัวนิสิตก่อนเข้าเรียนอย่างเช่นเด็กมาจากหลากหลายโรงเรียนเนี่ยจะมาเรียน General Chem เนี่ยปรากฏว่าเรียนไม่ได้เทอมนึงตกไปสักครึ่งนึงถามว่ามีการเตรียมความพร้อมเด็กไหมนะคะไม่มีค่ะเพราะเราไม่มีกำลังอาจารย์เราไม่มีเวลานะถึงเวลาก็เรียนเลยความรู้อย่างเงี้ยนะเราก็คงจะต้องไปดูแล้วล่ะถ้าเรามีกระบวนการเก่าหรือมีระบบอันนี้มันอาจจะช่วยให้เด็กตกน้อยลงหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์เป็นตัวอย่างนะคะแล้วนิสิตที่ walk in เข้ามาเรียนในหลักสูตรเราเนี่ยเราไปถามใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเรียนจบไปแล้วเขาฟูลฟิลตัวเองไหมเป็นไปตามคาดหวังที่เขามาเรียนวิชาหลักสูตรของเราไหมนะคะอันนี้ก็เป็น response ของท่านหัวหน้าภาคตอนนั้นท่านหัวหน้าภาคจุนนะอาจารย์หัวหน้าภาคจุนท่านบอกว่าเด็กเกียรตินิยมจบเรียบร้อยกับอาจารย์ได้เกียรตินิยมแต่ปรากฏจบแล้วเนี่ยเขาก็ไปประกอบอาชีพอื่นซึ่งไม่ใช่สายวิทยาศาสตร์อาจารย์ท่านก็ซัฟเฟอร์ท่านบอกมันเป็นการสูญเสียมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี2 อย่างคือเรามีระบบที่เราได้ถามสิทธิ์ไหมว่าเขาต้องการอะไรถ้าเขาเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเขาคนพบตัวเขาเองคือข้อนี้มันก็จะเซิร์ฟถ้าเกิดเขาสนใจวิทยาศาสตร์มันก็จะเซิร์ฟการเรียนที่ success นะคะแต่บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวเองค่ะอาจารย์นิสิตเข้ามาก็สอบได้ก็มาเรียนเสร็จก็ซัฟเฟอร์ไม่ได้ชอบเลยนะคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างมันคือระบบที่เราจะต้องเซตขึ้นมาในหลักสูตรนะคะแต่ที่สำคัญข้อ 7ค่ะที่ฉันไฮไลท์สีแดงทั้งบรรทัดเลยเนี่ยเราจะสู้เขาได้อย่างไรคะอาจารย์นิสิตที่เราเพิ่งจะสัมภาษณ์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลายท่านเลยถามนิสิตเข้ามาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเลือกอันดับที่เท่าไหร่นิสิตตอบอันดับ 4 อันดับ 3ไม่มีเด็กคนไหนเลือกคณะวิทยาศาสตร์เป็นอันดับ 1นะคะมันอาจจะมีหลายแฟกเตอร์ที่เข้าใจเช่นชื่อเสียงของสถาบันแบรนด์อาจจะเป็นเลือกจุฬาแบรนด์ที่ไม่ได้หมายถึงแบรนด์ที่เราดื่มแบรนด์ที่เป็นมหาวิทยาลัยนะจุฬาไม่ได้โดนเนี่ยแบรนด์ก็ดีเด็กก็เลือกไปก่อนถูกปะแต่ทำยังไงคะอาจารย์ให้เด็กเขาเลือกเกษตรเพราะฉะนั้นมันก็จะมาสะท้อนที่ว่ามันอยู่ที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บดินทร์พูดโรงพยาบาลถ้ามีหมอเก่งสมมติหมอหัวใจที่บำรุงราษฎร์เก่งมากทุกคนไปบำรุงราษฎร์หมอผ่าตัดกระดูกที่พระมงกุฎเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยใครเป็นโรคกระดูกต้องไปพระมงกุฎนะคะอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์เรามีอาจารย์ที่เก่งตรงไหนตรงนี้แหละค่ะที่มันจะต้องสะท้อนตัวเรานะคะจึงจะทำให้นิสิตเนี่ยเลือกหลักสูตรของเราเป็นอันดับ 1กับเขาบ้างนะคะและที่สำคัญคือคณะวิทยาศาสตร์มีความหลากหลายซึ่งเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะความหลากหลายคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเรา include biological science และ physical science เราตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของ agriculture เรื่องของสังคมเรื่องของเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่เราต้องสร้างความเชื่อมโยงให้ได้เหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์วรินทร์บอกว่าเราต้องเน็ตเวิร์กเราต้องบูรณาการเราต้องคุยกันนะคะ
คุยกันให้มากระหว่างอินเตอร์ดีพาร์ตเมนต์นะฮะตอนนี้ท่านก็เรียนท่านนะคะตัวท่านเองเนี่ยตั้งแต่เป็นคณบดีเนี่ยก็ไปเจาะแจกับคณบดีหลายคณะนะคะคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีค่ะก็คือเราไปแล้วเขาก็เวลคัมแล้วเขาก็มีโจทย์เยอะแยะเลยที่อยากให้คณาจารย์เราไปช่วยทำล่าสุดเราเพิ่งไปคณะเกษตรกันมานะคะท่านหัวหน้าภาคและท่านคณาจารย์หลายท่านในที่นี้ก็ไปกันนะไปดูเรื่องการทำวิจัยทางด้านเกษตรและอาหารปรากฏว่าไม่น่าเชื่อกลุ่มแรกเลยค่ะเกษตรและอาหารนี่นะคณาจารย์จากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์อยู่ในนั้นเป็น10เลยแล้วก็ภาควิชาพื้นพิภพอยู่ในนั้นหลายท่านเลยสามารถที่จะอินทิเกรตกับเรื่องของเกษตรและอาหารมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะอาจารย์เพราะว่า competency ของเราคือเรื่องของ computer science เนี่ยอินทิเกรตเข้าไปในได้ทุก target เลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันดูช่วยกันทำนะคะแต่สิ่งที่อยากจะนำเรียนท่านเพียงกว่าแล้วเนี่ยจะไปเร็วๆแล้วนะคะงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้างานเยอะนะคะอาจารย์เอางานเดิมที่เราทำแต่ขอทำให้ดีขึ้นแล้วปรับปรุงงานแล้วก็คุณภาพได้มากกว่านี้ไหมเราใช้ทรัพยากรคุ้มค่าหรือยังเกิดประสิทธิภาพมีประสิทธิผลอย่างที่เราตั้งใจไหมเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ไหมโดยเฉพาะค่าไฟฟ้าปีที่แล้วเราจ่ายค่าไฟฟ้า26 ล้านนะคะอาจารย์คะอยากจะเรียนท่านหัวหน้าภาคถ้าเราจะเต้นทาร์เก็ตว่าถ้าภาควิชาจะช่วยกันลดการใช้ไฟฟ้าได้สัก 10% เราจะมีเงินเหลืออยู่แล้วมาสมทบงบวิจัยได้อีกเยอะเลยค่ะได้หลายล้านเลยค่ะอาจารย์คะแต่มันน่าเสียดายที่เราจะต้องเอาเงินที่เราจะต้องมาสมทบวิจัยเนี่ยไปจ่ายค่าไฟฟ้าไม่จ่ายก็ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียนว่าการประหยัดพลังงานทรัพยากรเหล่านี้มันต้องเกิดจากทุกท่านปลูกฝังนิสิตบุคลากรให้ได้นะคะแล้วเราก็จะเพิ่มรายได้เพื่อที่จะนำมาสู่การปรับปรุงคุณภาพนะคะหรือในแง่ของการทำหลักสูตรเนี่ยก็เพิ่มคุณภาพ quality ของเราให้ได้ในระดับ AUNQA นะคะอย่างที่เรียนไปแล้วค่ะเอาหลักเรื่องวิจัยไปเร็วๆเลยนะคะอันนี้ไม่ต้องพูดละนะคะเพราะว่าเชิงคุณภาพเชิงปริมาณแต่มาดูตรงนี้เลยค่ะ get to the point ขอบคุณอาจารย์พัชรีนาถนั่งอยู่ตรงไหนจ้าหนูตัวเล็กๆอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะนู่นไกลมากมองไม่เห็นเลยช่วยทำให้นะคะขอบคุณมากอันนี้อาจารย์ดูนะไม่ได้โดนปีที่แล้ว 1,500 เปเปอร์จุฬา 1,400 เชียงใหม่ 800ก็แล้วกันขอนแก่น 700 เกษตรศาสตร์ทั้งมหาวิทยาลัย 561 จอก้นมาติดๆเลยนะคะสงขลานครินทร์ค่ะแล้วก็ลดหลั่นกันไปเราเป็นอันดับ 5 ค่ะอาจารย์ในแง่ของมหาวิทยาลัยทีนี้มาดูคณะวิทยาศาสตร์เรานะคะเราเป็นที่ 1ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถามว่าเราพอใจไหมเนี่ยเราพอใจค่ะอาจารย์เราเป็นที่ 1แต่ถ้าเรามองข้างนอกนะคะอาจารย์คะเราเป็นที่ 5อย่างที่เรียนนะคะนี่คือคณะวิทยาศาสตร์ตอนนี้ครึ่งทางค่ะเราได้74เปเปอร์แล้วเราก็หวังว่าอีกครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นมานะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนปิดเทอมทราบว่าหลายท่านกำลังขอเวลาไปตีพิมพ์สับมิทเปเปอร์กันนะคะอาจารย์รีบสับมิทเลยนะคะพอถึงปลายปีก็พอดี accepted impress นะคะ on the web เรียบร้อยนะคะส่วนของภาควิชานะคะอาจารย์เราก็ follow นะคะเคมีก็นะคะก็มีหลายภาคนะคะจุลชีวะชีวเคมีนะคะพฤกษศาสตร์ก็ขึ้นมานะคะพันธุศาสตร์ฟิสิกส์นะคะรังสีประยุกต์วัสดุศาสตร์สัตววิทยาคณิตศาสตร์นะคะเราก็จะมีเวลาที่ต้องทำมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ paper per head นะคะให้ท่านได้เห็นเนาะเปรียบเทียบกับ2 ปีที่ผ่านมาค่ะปี13เราได้165นะคะอาจารย์ปี2014เราได้181แต่เป้าหมายคือ200เปเปอร์ยังไม่ถึงเลยนะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าคณะก็ไม่มีตังค์ช่วยเลยนะอะไรเงี้ยก็อย่างที่เรียนค่ะอาจารย์คะเราต้องไปคว้าทุนข้างนอกให้ได้ข้างนอกทุนเยอะนะคะเดี๋ยวจะพูดต่อไปส่วนช่วยเหลือสังคมไม่ช่วยไม่ได้มหาลัยเกษตรศาสตร์คือศาสตร์ของแผ่นดินคนเกษตรศาสตร์ต้องไปช่วยชุมชนค่ะอาจารย์เพื่อปากเพื่อท้องเพื่อความดีอยู่ดีและเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเพราะองค์ประกอบหนึ่งของ World Class University คืออันนี้ค่ะอาจารย์ Technology Transfer นะคะมีความรู้มีการผลิตบัณฑิตมีความรู้ต้อง transfer สู่ society ด้วยเมื่อวานนี้เอง29 มิถุนายนอาจารย์สุดหล่อของเราจะมีเซลล์ท่านที่มาวันนี้ขอรีเฟอร์ท่านหน่อยนะคะท่านก็ลงไทยรัฐนะคะ
ใช้เทคโนโลยีของท่านเนี่ยนะ 2D resistivity imaging ไปช่วย predict ค่ะเนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะคะอาจารย์เป็นสายอิเล็กทรอนิกส์ท่านแล้วก็ส่งสัญญาณไปข้างล่างส่งสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็จะมีกราฟ predict ออกมาบอกได้เลยว่าบริเวณไหนที่จะมีแหล่งน้ำอยู่ตอนนี้อาจารย์ดีเซลเป็นพระเอกขี่ม้าขาวไปช่วยชาวบ้านนะคะแล้วอาจารย์คะชาวบ้านเวลาเขาได้น้ำอ่ะโอ้โหมันคือน้ำที่ไปช่วยปลูกผักได้เขาก็ขายได้ก็มีเงินถูกไหมคะแต่ถ้าไม่มีน้ำไม่มีผักชาวบ้านก็ไม่มีเงินมันก็ซัฟเฟอร์อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เรียนว่าองค์ความรู้ของท่านอาจารย์ดีเซลอะตอนนี้คือช่วยชาตินะคะก็เป็นกำลังใจท่านตอนนี้ท่านลงรถเร่อยู่แถวไหนสักแห่งนึงนะคะแถวเมืองการนะคะท่านไปช่วยอยู่9 หมู่บ้านนะคะส่วนเมื่อเดือนเมษายนค่ะตอนนั้นน่ะก็เนปาลนะคะนี่อาจารย์เราจะภาสกรท่านก็ทันทีเลยนะคะให้ความรู้แล้วก็วิเคราะห์ตอนที่เชียงรายปีที่แล้วท่านก็ไปช่วยนะคะแล้วก็ทำวิจัยด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเรียนว่างานยากค่ะงานเรานี้เป็นงานที่ยากและใช้ทุนสูงคณะก็มีเงินให้ท่านนิดเดียวนะคะแต่ท่านก็ทำด้วยใจเป็นตัวอย่างก็มีอีกหลายท่านนะคะที่ช่วยสังคมแบบนี้นะคะดังนั้นพอกลับมาที่การศึกษารากฐานของการพัฒนาประเทศก็ฉายสไลด์แบบนี้ไปแล้วสิ่งที่จะเรียนคือ frontier research ตรงนี้กับงานวิจัยแล้วก็จากกองทุนซึ่งกองทุนเราไม่มีนะคะ endowment fund เนี่ยในมหาวิทยาลัยในต่างประเทศก็จะมีเป็นหมื่นล้านนะคะอาจารย์จากการระดมทุนจากศิษย์เก่านะคะไม่อยากจะพูดให้ช้ำใจพูดซะเลยดีไหมนะคะศิษย์เก่าที่เบิร์กเลย์ก็เพิ่งเอาเงินไปช่วยสถาบันเขาหมื่นกว่า US ดอลลาร์นะคะเคมีเชียงใหม่คือจะเอาเงินไปช่วยรีโนเวทตึกเคมีที่มอเชียงใหม่นะคะ113 ล้านพอดีท่านเป็นมหาเศรษฐีนะคะเราก็เลยมาช่วยกันนะคะอาจารย์ลูกศิษย์ที่เป็นมหาเศรษฐีที่ใจบุญเราอยู่ที่ไหนนะคะอาจจะได้รับอานิสงส์จากตรงนั้นนะคะค่ะเรียนท่านอาจารย์สไลด์แบบนี้เป็นโปรเจกต์ที่สับมิตไปให้รัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะโดยที่ประชุมคณะบดีคณะวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยว่าควรจะต้องมีโครงการร่วมพัฒนาศูนย์วิจัยและพัฒนาในภาคเอกชนโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทเอกชนและคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะคือ1 มหาวิทยาลัย1 เอกชนพูดง่ายๆนะคะโดยที่แนวปฏิบัติคณะวิทยาศาสตร์ของแต่ละมหาวิทยาลัยก็คือต้องหา competency ของตัวเองนะคะแล้วก็พูดคุยกับบริษัทแล้วก็ลงทุนสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาเน้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อก่อให้เกิดนวัตกรรมนะคะเน้นนวัตกรรมนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์กับภาคเอกชนก็คุยกันแล้วก็ภาครัฐเนี่ยน่าจะต้องลงทุนปีที่1 30 ล้านให้กับ1 คณะนะคะปีที่2ลดลงปีที่3ลดลงปีที่4ไม่ต้องให้ละเพราะอะไรเพราะเอกชนจะสนับสนุนปีที่1ปีที่2ปีที่3แล้วก็ปีที่4โอเคไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าคณาจารย์เราต้อง285 คนมี PhD เมื่อกี้200 กว่าท่านนะถ้าเกิดเราสามารถหา competency ได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็จับมือกับอุตสาหกรรมได้สักแหล่งนึงเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่คณะวิทยาศาสตร์จะมี industrial linkage แบบนี้นะคะมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเรามีงานวิจัยที่โดดเด่นโอเคไหมคะแล้วทุนวิจัยค่ะที่ดิฉันเรียนท่านว่าข้างนอกมันมีเยอะเหลือเกินเนี่ยไม่ว่าจะวช.ซึ่งตอนนี้เขากำลังระดม proposal นะคะมีจดหมายเชิญมาถึงหัวหน้าภาคเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันเดี๋ยวก็เรื่องยางพาราเดี๋ยวก็เรื่องข้าวมันกุ้งเดี๋ยวก็เรื่องมันสำปะหลังนะคะล่าสุดนี้ก็เรื่องอะไรสักสิ่งอย่างที่จุฬาเขากำลังจะต้องระดมสมองกันอยู่นะคะแล้ววันที่1คือวันพรุ่งนี้วช.ก็จะประกาศแนวทางในการขอทุนท่านต้องไปฟังนะคะเพราะทุนของวช.เนี่ยระดับหลายล้านเนี่ยหัวหน้าภาคอมรรัตน์ท่านก็ได้มาหลายล้านนะคะสวก.ก็เช่นเดียวกันนะคะสกอ สคว สวรส สวทน.เยอะมาก Research and Development Private Industry and Others เนี่ยจะมีเงินประมาณ7ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะคะประมาณเป็น70,000ประมาณ12,000 ล้านบาทได้จากภาคเอกชนที่เขาจะลงขันกับรัฐบาลนะคะอยู่ที่เราจะไปเอามาได้ไหมนะคะ International Funding ก็เยอะตอนนี้นิวตันฟันกำลังมาหลายท่านคณาจารย์เราเป็นที่น่าดีใจอาจารย์น้องใหม่เราหลายท่านนะคะขอนิวตันฟันเราได้นะคะอาจารย์คะไปขอเถอะค่ะ
นะคะแล้วก็จะมี research institution non-university private fund มูลนิธิแล้วก็ CSR ต่างๆ ตรงนี้อาจารย์บดินทร์ถึงต้องบอกว่าเราต้องมีเน็ตเวิร์กเราต้องไปกินข้าวแล้วก็ไปเจอมิทติ้งกับผู้คนอื่นๆค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นโอกาสแล้วก็ไปเอาทุนเหล่านี้มาเพื่อทำวิจัยอย่ารอทุนของเคอร์ดี้เพราะมันน้อยมากอย่ารอทุนของคณะเพราะมันก็ยิ่งน้อยลงไปอย่างแล้วท่านก็อย่าไปขอภาควิชาเพราะภาควิชาไม่ได้มีเงินให้ท่านทำวิจัยค่ะมีแค่ออปเปอเรทแค่ค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างคนงานค่าจ้างบุคลากรก็หมดแล้วนะคะอาจารย์ถ้าท่านจะทำวิจัยนั้นจึงเรียนว่าเราต้องไปเอาเงินจากข้างนอกให้มากขึ้นกว่านี้นะคะค่ะแล้วนี่ก็เป็นโมเดลที่ล่าสุดที่อยากจะเรียนท่านนะคะTalent Mobility ตอนนี้คณะวิทยาศาสตร์เรามีสองท่านนะคะท่านหนึ่งจะไปแล้วค่ะไปปตทนะคะอีกท่านหนึ่งกำลังจะไป Western Digital แล้วเรียนก็เรียนหัวหน้าภาคถ้ามีอาจารย์ในภาคท่านไหนจะไป Talent Mobility เนี่ยหัวหน้าภาครีบอนุญาตเลยค่ะเพราะนั่นนะคะคือท่านจะได้โจทย์วิจัยแล้วท่านจะได้รีเทิร์นกลับมาช่วยภาควิชาท่านจะได้รับซ้ำเลยนะคะอาจารย์คนหนึ่งเป็นล้านนะคะเพราะฉะนั้นถ้าภาคท่านมีอยู่ 2-3 คนเนี่ยท่านรีบเอ็กซ์พอร์ตเลยท่านจะได้ 2-3 ล้านเข้ามาแล้วเอาเงินตรงนั้นมาทำวิจัยในภาคนะคะตัวอาจารย์เองที่ไปคอนแทคกับอินดัสทรีท่านก็ได้มีดีลอปอินดัสทรีโปรเจกต์มีเน็ตเวิร์กแล้วก็ซัสเทนส่งนิสิตไปเทรนนิ่งนะคะแล้วก็เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าทำมากเห็นไหมคะค่ะหมดแล้วค่ะอาจารย์ใกล้จะหมดแล้วภาพอนาคตค่ะเป็นไปได้ไหมที่เราจะ break through อะไรสักสิ่งอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บดินทร์พูดถูกใจเน้นมากเลยค่ะไม่ต้องขนาดโนเบลลอเรเอทหรอกนะคะอาจารย์นะแต่เราก็ฝันไว้เถอะฝันได้ค่ะ50 ปีข้างหน้าได้ไหมคะน้องวีกิต30 ปีข้างหน้าได้อยู่แล้วนะอาจารย์ไม่เกษียณเลยเนาะปกติเขาให้เวลา20 ปีเองจ้านะเดี๋ยวนี้คนได้โนเบลลอเรเอทอายุน้อยเองค่ะประมาณ50ได้ละ40-50เนาะเราจะเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกไหมเราเป็นอยู่แล้วนะตอนนี้ญี่ปุ่นมีซูเปอร์โกลบอลเจแปนนะคะหัวหน้าภาคหลายท่านได้รับลิงก์ที่เรียนส่งไปให้หรือเราจะมีความเป็นเลิศทางด้าน Frontier Agricultural Biological Science ได้ไหมนะคะเรามาช่วยกันมองภาพอนาคตใน5 ปี10 ปีแล้วก็20 ปีข้างหน้านะคะสไลด์แผ่นนี้เป็นสไลด์ที่เรียนชอบมากนะคะได้มาจากท่านดร.กฤษณพงศ์กิรติกรท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาท่านบอกว่า if an egg is broken by an outside force life ends if an egg is broken by an inside force then life begins นะคะ great things happen from the inside นะเพราะฉะนั้นเนี่ย great things from all of you นะคะก็สุดท้ายค่ะขอบคุณค่ะเวลาก็หมดพอดีเลยแต่ว่าเดนก็ดีใจที่ทุกท่านให้ความกรุณานะคะก็ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะก็ยินดีเลยค่ะเรียนเชิญนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เป็นอย่างสูงนะคะไม่ทราบมีคำถามจากผู้เข้าร่วมโครงการไหมคะเรียนเชิญเลยค่ะถามได้นะคะคือตอนนี้กำลังคำถามนี้คือเราสมควรทำวิสัยทัศน์ใหม่ใช่ไหมนะคะท่านเป็นเห็นด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงภายนอกเป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วถ้าเกิดว่าคณะหรือภาควิชาต้องการความร่วมมือจากท่านนะคะท่านยินดีจะให้ความร่วมมือไหมคะอาจารย์นะคะหลายท่านยักหน้าหลายท่านยิ้มหลายท่านคิดดูก่อนไม่แน่ใจทำยังไงไม่เป็นไรนะคะก็ขอให้ท่านได้รับรู้ว่าเราจะไปด้วยกันแบบนี้ค่ะนี่คือคีย์เวิร์ดที่เรียนอยากจะดีลิเวอร์วันนี้มากๆเลยนะคะเรียนเชิญน้องๆค่ะคุณภาพจันทนินแต่ปฏิสิทธิ์คะค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์จินวันเท่าที่ทำงาน
งานภาระของอาจารย์นะคะมันก็มีหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีหน้าที่เรื่องของการสอนนะพวกเราอาจารย์ก็สอนกันเยอะอยู่แล้วเป็นหน้าที่หลักหน้าที่ถัดมาคืองานวิจัยนะคะที่แต่ละคนก็อาจจะถนัดในแต่ละด้านนะคะแล้วก็เรื่องของบริการวิชาการนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ส่วนอนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมก็มีบ้างนะคะถ้าร่วมได้ก็ร่วมนะแต่ในภาระงานที่ก่อไปในพนักงานเนี่ยบางครั้งจะเป็นเรื่องของคณะทำงานที่มหาลัยตั้งนะคะแต่โดยส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยเวลามีงานประชุมงานด้านของคณะที่มีงานเรื่องศิลปะวัฒนธรรมก็เข้าร่วมอยู่แล้วทีนี้เนี่ยภาระที่เข้ามานะในการภาระหลักนะคะก็จะมีเรื่องของงานบริหารด้วยนะอาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงหรือไม่โดยตรงก็ตามจากประสบการณ์ที่เข้ามาทำเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะหรือว่าการบริหารจัดการเวลาส่วนหนึ่งก็น่าจะต้องมีความสำคัญเรื่องของบุคลากรสนับสนุนซึ่งคิดว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนของคณะวิทยาศาสตร์นะคะว่าบุคลากรสายวิชาการเนี่ยภาระจะเยอะมากนะคะเราพยายามทำเท่าที่ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แต่ซึ่งงานส่วนหนึ่งเนี่ยควรจะให้งานนี้ไปสู่บุคลากรสายสนับสนุนถ้าบุคลากรสายสนับสนุนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะบริหารเวลาแล้วก็ทำงานช่วยสายสนับสนุนให้มากขึ้นคิดว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะคะเพราะว่าตัวบุคลากรสายวิชาการเองก็มีข้อจำกัดนะไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือว่าตัวงานที่จะออกมาเราพยายามทำทุกอย่างที่เราทำได้แต่บางครั้งมันทำให้ทันนะคะหรือว่ามันทำแล้วไม่ได้มีประสิทธิภาพบางทีเราไม่ได้ถนัดส่วนนั้นก็เลยอยากจะเสนอว่าถ้าคณะสามารถปรับปรุงความสามารถศักยภาพบริหารจัดการเวลาของบุคลากรสายสนับสนุนให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะให้เพิ่มขึ้นสัก 10% นะคะงานทางวิชาการเนี่ยที่ท่านนวดีพูดถึงเนี่ยมันน่าจะ dive to เข้าไปได้เยอะขึ้นขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะก็เข้าใจทุกสิ่งอย่างนะคะอาจารย์คะตอนนี้ก็ฝ่ายบริหารก็มีการปรับองค์กรของสำนักงานเลขาแล้วก็เซต competency ประธานโทษ job description ของเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเลขามีประมาณหลากหลายเนี่ยนะคะ50ท่านเนี่ยjob description นี้สำคัญมากนะคะอาจารย์ที่เจ้าหน้าที่จะต้องสร้าง competency ของเขาค่ะเช่นถ้าเกิดก็เป็นฝ่ายแผนฝ่ายการเงินฝ่ายพัสดุเนี่ยเขาต้องมีความเชี่ยวชาญในส่วนของเขานะคะหรือฝ่ายบริการต่างๆเจ้าหน้าที่ทั่วไปต่างๆนะคะแล้วก็จะต้องdeploy สิ่งนี้ไปยังบุคลากรที่อยู่ในภาควิชานะคะอาจารย์อันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้วสิ่งที่อาจารย์พูดถึงก็ถูกต้องนะคะโดยที่ว่าเราจะใช้ IT มาช่วยเพราะเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็เสียเวลากับ paperwork นะคะตอนนี้เราแก้ไขปัญหาเรื่อง paperwork ที่ทำให้เขาว่าต้องไปเสียเวลาตรงนั้นได้ค่อนข้างดีอันนึงที่จะเรียนท่านก็คือเรื่องการเบิกเงินที่การเบิกเงินแล้วซัฟเฟอร์ที่ว่าหลายเดือนเป็นปีก็มีเนี่ยตอนนี้เป็นค่อนข้างเกือบจะเรียวไทม์1 เดือนค่ะอาจารย์คือสั้นสุดแล้วเราได้แจ้งหัวหน้าภาคว่าถ้าเรื่องจากภาควิชามาถึงคณะเบิกเงินเกิน1 เดือนเนี่ยหัวหน้าภาคบอกเลยเพราะ KPI เราคือภาคต้องได้เงินไม่เกิน1 เดือนนะคะถ้าเกินอาจารย์บอกเลยนั่นแสดงว่าเกิดการหย่อนยานนะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างที่เรียนท่านนะคะส่วนอีกอันนึงคือเรื่องที่เราจะใช้ IT มาช่วยในการที่ submit paperwork ต่างๆเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บ correction data เยอะแยะนะคะขณะเดียวกันอาจารย์ก็จะเกิดความสะดวกนะคะก็หวังว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนช่วยเพราะฉะนั้นเรื่องของการลดภาระงานในเรื่องของ paperwork นะคะการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วการสร้างสมรรถนะหลักของบุคลากรอันนี้สำคัญค่ะเพราะถ้าออกนอกระบบเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ทำงานไม่ตรงงานไม่ได้นะคะถ้าหัวหน้าภาคฟังไว้เลยยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเจ้าหน้าที่การเงินต้องทำการเงินจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุท่านต้องทำพัสดุอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดเขาไม่มี competency ตรงนี้เขาไม่มีใครจะพาแล้วขณะเดียวกันประสิทธิภาพที่ทำงานก็ไม่ไปเสริมสมรรถนะระดับของมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีกระบวนการที่ต้อง evaluate ฝ่ายสนับสนุนเข้มข้นขึ้นค่ะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ชินวัฒน์นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันไร้ที่เกิดขึ้นให้ได้ค่ะเชิญนะคะท่านที่อยากจะแนะนำข้อคิดเห็นต่างๆนะคะ
ไม่มีหรอคะอยู่ข้าวเราชนะคลิปนึงละโอเคไหมคะอาจารย์ท่านนั้นมีท่านเดียวเองอยากฟังนะคะน้องๆแล้วคะอาจารย์ประหยัดอาจารย์ก็แข็งแรงเยอะนะตกบนคำนะแต่ก็ทำงานดีมากเลยมีอะไรไหมคะอาจารย์ประหยัดเขาเสนอแนะอาจารย์สมศักดิ์คะอาจารย์บรรลุอาจารย์มาอยู่กับเราตั้งแต่เช้าเลยอาจารย์ใส่เสื้อสีชมพูมาอีกข้อแนะนำไหมคะเรียนเชิญค่ะคุณสารช่วยเอาไปควรขอบคุณครับท่านคณะบดีครับในส่วนสำหรับตรงจุดนี้ที่ได้ฟังดูในเรื่องของการtransform ต่างๆตรงนี้น่าจะข้อเสนอแนะอยากจะเขียนเอาไว้แล้วก็ตรงนี้ก็คือว่าการจะทำงานให้สำเร็จตรงนี้ถึงข้อแนะนำไว้ว่าทุกคนจะต้องเข้าใจและทุกคนจะต้องให้ความร่วมมืออาจารย์จะมาเสนอว่า 40% เนี่ยมันนั่งฟังอย่างนี้ไม่ถูกน่าจริงๆต้อง100%เต็มนะฮะอาจารย์อาจจะมีสื่อที่ให้เราเปิดดูในบ้านนะครับในส่วนของด้านไอทีของอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถจะบันทึกได้ว่าเขาเข้าเปิดดูหรือเข้าฟังนะครับสำหรับในอีกประเด็นหนึ่งตรงที่มองเห็นตรงนี้ก็คือว่าสำหรับในเรื่องของการต่อไปจะได้ตำแหน่งทางวิชาการจากรับใช้สังคมนะครับตรงจุดนี้เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางในเชิงนโยบายเนี่ยเราต้องบอกว่าในส่วนของบริการทางวิชาการนี้คะแนนของมันเนี่ยในเรื่องของพลังงานเนี่ยควรจะต้องได้เท่าๆกันกับในเรื่องของวิจัยเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเราใช้เวลาไปกับทางด้านสังคมบางทีเราก็ออกไปอยู่กับชาวบ้านหรือว่าออกไปบริการทางวิชาการตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาที่สูงนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ก็ได้ทุนของ EA ทางน้ำประปาซึ่งนั่นต้องเป็นผู้เรียนหรือชาวบ้านที่ปรากฏว่าพลังงานที่ออกมาเนี่ยมันน้อยนะฮะแล้วส่วนใหญ่แล้วพอสูงวัยขึ้นมาแล้วเนี่ยไปบริการวิชาการจะมากกว่าเป็นด้านงานวิจัยด้านนู้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยที่จะต้องไปดีเบตกับทางสกอในเรื่องของพลังงานนะครับขอบคุณคงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนครับได้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะอันนี้เราก็กำลังทำกฎหมายลูกนะคะในเรื่องของการประเมินผลงานทางวิชาการก็จะรับของอาจารย์ไปคุยกันในที่ประชุมนะคะขอบพระคุณค่ะก็เวลาล่วงเลยพอสมควรนั้นก็ขออภัยท่านด้วยนะคะแต่พอดีก็คิดว่าตั้งแต่เซสชั่นเช้าเราคงได้ประโยชน์ที่ฉันจะพยายามสรุปที่ดีที่สุดนะคะคือตอนหลังเนี่ยสรุปเองเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คิดว่าอยากจะสื่อสารนะคะบางทีอาจารย์น้องๆหรือเจ้าหน้าที่เขาสรุปให้ก็ยังไม่ถูกใจแล้วทำเองนะคะวันนี้ก็เหมือนกันจะนั่งเขียนเองเลยนะคะแล้วก็จะส่งถึงทุกท่านแล้วก็ส่งแต่ด้วยวิธีการใดก็ตามอีเมลหรือเว็บไซต์ก็รบกวนท่านอ่านด้วยนะคะอาจารย์คะเขียนด้วยใจจริงๆค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ทุกท่านจะเดี๋ยวเรารับประทานอาหารด้วยกันแล้วคุยกันนะคะ